หยิบคันเร่งเลยชนมันเร็วเข้าชนมันให้ตายนี่โทษเป็นที่แน่ๆมนุษย์คนหนึ่งจะมีพละกำลังขนาดนี้ได้อย่างไรแม้แต่ผู้ที่ยังเกรงกลัวคนชั่วมันก็แค่ไอ้คนโง่ถ้ามันเป็นทีมันก็เป็นแค่ที่โง่ๆตัวหนึ่งเอาไปจัดการมันเอาดาบนี้ไปจัดการมันซะแทนมันตอนที่มีโอกาสถ้าข้าไม่กล้าเจ้ากลัวมันงั้นหรือเจ้าไม่กลัวข้าหรือไงเจ้าอยากลองดูไหมว่าข้าจะฆ่าเจ้าตอนนี้เลยไหมท้ายไปหมูเฉินเจ้าเป็นคนหรือเป็นที่กันแน่แล้วถ้าข้าเป็นคนล่ะแล้วถ้าข้าเป็นผีล่ะเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเพียงเพราะข้ายังไม่ตายเจ้าจะสามารถฆ่าข้าได้เจ้าพูดแบบนั้นได้ยังไงเจ้าไม่โง่แล้วมันหรือเจ้าคลานออกมาได้จริงๆด้วยหมูเฉินข้าประเมินพลังดิบของเจ้าต่ำไปหน่อยสงสัยจะเป็นความผิดของข้าเองที่ขุดหลุมไม่ลึกพอแต่ถึงเจ้าจะคลานออกมาได้แล้วยังไงในเมื่อข้าฝังเจ้าทำเป็นไม่ได้ข้าก็แค่ต้องฆ่าเจ้าทิ้งเจ้าควรห่วงเรื่องรักษาหัวของเจ้าไว้ให้ดีกว่าดูหมิ่นผู้บังคับบัญชาพยายามฆ่าขโมยอาวุธเพียงแค่หนึ่งในความผิดเหล่านี้ก็เพียงพอให้เจ้าตายได้เป็นพันครั้งเจ้าคิดว่าเจ้ามีค่าพอจะฆ่าข้าชิหรือต่อให้เจ้าจะไม่ใช่ไอ้คนโง่อีกต่อไปเจ้าก็ยังเป็นแค่ขยะที่ไม่ดีแค่กำลังแรงกายข้าเป็นคนใช้ของตระกูลผู้ทรงเกียรติถ้าข้าอยากให้เจ้าตายในเมืองยุนเชิงแห่งนี้จะไม่มีใครกล้าปิดปากกับข้าแม้แต่คำเดียวใช่น้องเคยของข้าพูดถูกคุณชายสวีคือทายาทของตระกูลชั้นนำแห่งยุนเชิงส่วนแกมันก็แค่กาแฟที่ก็ตระกูลชูกินไปวันๆไอ้กำลังดูร้ายนิดๆหน่อยๆของแกมันไม่มีความหมายอะไรเลยเมื่ออยู่ต่อหน้าอำนาจที่แท้จริงเฉาหยางพี่สาวเจ้ากับข้าเป็นสามีภรรยากันตระกูลชูดีต่อข้ามากอย่างไรเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแต่ตอนนี้เพียงเพื่ออำนาจจอมปลอมนั่นเจ้าถึงกับพยายามจะทำร้ายข้าเจ้าไม่กลัวจริงๆหรือว่าข้าจะไม่สนใจความรู้สึกของพี่สาวเจ้าแล้วลงมือจัดการเจ้าแกน่ารู้แกคิดว่าแกคู่ควรจะเป็นน้องเขยของข้าแล้วมันหรือแกจะมอบความรุ่งโรจน์สูงสุดให้พี่สาวข้าได้ไหมแกจะช่วยให้ตระกูลชูก้าวขึ้นเป็นตระกูลชั้นหนึ่งได้หรือเปล่าแม้แต่นี้พลังของแกเองแกยังใจไว้หรือเปล่าแกทำไม่ได้หรอไม่มีวันต่อหน้าคุณชายสวีแกมันก็แค่ขยะถือเป็นโชคร้ายของแกที่มาลงเกินคุณชายสวีเลิกเสียเวลาพูดกับไอ้คุณโมนี่ได้แล้ว Come on นี่พนันของเจ้าจะที่วายแรงกันไปลงไปเดี๋ยวนี้จิบสวีคุณชายสวีเราควรจัดการกับมันยังไงดีมีอะไรต้องตัวในเมื่อไอ้คุณโมนี่กลับมามิสติแล้วมันก็น่าจะเข้าใจจึงคอนแทคต่อระหว่างเราข้ายืนอยู่ตรงนี้ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะกล้าแต่ต้องตัวข้ามู่เฉินไม่มีสิ่งใดน่าพึงพอใจไปกว่าการจัดการกับคนอย่างเจ้าเศษขยะที่ใช้อำนาจบาดใหญ่รังแกผู้อื่นไอ้ขยะฟังข้าให้ดีนะถ้าวันนี้เจ้ากล้าแต่ต้องตัวข้าแม้แต่ปลายก้อยข้ารับรองได้เลยว่าตัวเจ้าและตระกูลชูที่อยู่ข้างหลังเจ้าจะไม่มีแม้แต่ซากให้ฟังอย่าว่าแต่ตระกูลสวีเล็กๆในยุนเฉิงเลยแม้แต่ตระกูลอันดับหนึ่งของโลกก็เถอะไม่กล้าพูดกับข้าเช่นนั้นหรอกแกกล้าตบหน้าข้าหรือแกกล้าตบหน้าข้าหรือข้าไม่เพียงแต่จะจัดการเจ้าข้าจะเอาชีวิตที่ไร้ค่าของเจ้าด้วยหยุดนะ The film was translated and narrated by M Media ปล่อยเดี๋ยวนี้สำรวมหน่อยแกกล้าที่ข้าหรือไงแกสิ้นแล้วข้าจะไม่มีวันปล่อยแกไปแน่คุณชายสวีฉันต้องขอโทษด้วยค่ะมู่เฉินเขาสติไม่ค่อยดีได้โปรดอย่าลดตัวลงไปถือสาเขาเลยนะคะคุณเป็นอะไรไหมคุณบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าพี่สาวไม่ใช่พวกเรานะไอ้มู่เฉินต่างหากที่พยายามจะฆ่าพวกเราเขาพยายามจะฆ่าคุณงั้นเหรอมู่เฉินเขาสติไม่สมประกอบเนื้อแท้เขาเป็นคนจิตใจอ่อนโยนถ้าคุณไม่ไปบีบคั้นเขาจนถึงที่สุดเขาจะหันไปใช้ความรุนแรงหรือพี่สาวพี่ไม่รู้อะไรไอ้คุณโมนี่มันไม่งงเหมือนเมื่อก่อนแล้วถ้าพี่ไม่เชื่อก็ถามคุณชายสวีดูสิทุกลายุนสิไอ้คุณโมนี่มันแค่แกล้งทำเป็นคนปัญญาอ่อนมาก่อนคือหลอกใช่เจ้าคุณชายสวีมู่เฉินกับฉันเป็นสามีภรรยากันมันจะมีเรื่องเอาเปรียบอะไรกันได้อีกล่ะอีกอย่างพวกคุณทุกคนกำลังถืออาวุธเพื่อรังแกสามีที่สติไม่ดีของฉันนี่มันหมายความว่ายังไงกันยุนซีเจ้าได้
ได้ข้าจะเล่นสนุกกับน้ำต่อหน้าโตตาเจ้าเลยทิ้งตอนนั้นข้าอยากจะรู้นักว่าเจ้าจะยังเพลงโมต่อไปได้ยังไงแกยังกล้าตบหน้าข้าอีกเหรอเจ้ากำลังรนหาที่ตาย มู่เฉินเธอไม่ได้เป็นคนโง่แล้วเหรอ หยุนสี่ข้าเองก็ไม่แน่ใจนักราวกับว่าข้าจู่ๆก็นึกออกบางสิ่งบางอย่าง แกยังกล้าตบหน้าข้าอีกเหรอมูเชงคายดูเถอะพรุ่งนี้ในงานเลี้ยงวันเกิดทันยาข้าจะขอภรรยาเจ้าแต่งงานต่อหน้าทุกคนทิ้งตอนนั้นข้าจะทำให้แกคลานลงไปกับพื้นเหมือนสุนัขแล้วอ้อนวอนขอให้ข้าไว้ชีวิต คุณชายสวีมู่เฉินกับฉันแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้ว ฉันจะไปแต่งงานกับคนอื่นได้ยังไง พี่สาวเลิกหลอกตัวเองได้แล้วพี่กับมันก็แค่มีชื่อเป็นสามีภรรยากันแต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันจริงๆอีกอย่างในตระกูลชูของเราคนที่ตัดสินใจทุกอย่างคือท่านยามาโดยตลอดท่านยาไม่เคยเห็นค่ายคุณโมนี่เลยพี่แค่ควรรอที่จะได้แต่งงานกับคุณชายสวีและเสวยสุขในกองเงินกองทอง ตระกูลสวีกระจอกกระจอกบังอาจมาแย่งชิงผู้หญิงกับข้าหรือข้าสามารถทำให้ตระกูลสวีพินาศได้ในพริบตา มู่เฉินเงียบเดี๋ยวนี้ เจ้ากำลังทักษิณเข้าบ้านความไม่รู้คือความสุขไอ้หนูหากเจ้าได้รู้สักนิดว่าตระกูลสวีแห่งซ้ำจริงใช้เวลาตลอดหลายปีที่ผ่านมาโดยมีเจ้าแห่งเทพผู้ถือดาบผนึกสวรรค์คอยหนุนหลังเจ้าแห่งเทพมังกรผู้สยบไปทั่วทั้งล่าเจ้ายังจะกล้าพูดจาเช่นนี้อยู่อีกหรือ ข้าเพียงแต่กังวลว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเจ้าจะรู้ว่าข้าอยู่ที่นี่แล้วไม่กล้าโผล่หัวออกมา ไอ้โง่โอหังพรุ่งนี้เจ้าต้องไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของทันยาเจ้าต้องไปให้ได้แล้วข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรว่าอำนาจที่แท้จริงนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดไปกันเถอะ เธอหายดีแล้วจริงๆเหรอ หยุนสี่ข้า ถ้าเธอหายดีแล้วจริงๆ เธอควรจะรู้จักยับยั้งชั่งใจในคำพูดและไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช่หรือ เธอรู้หรือไม่ว่าตระกูลสวีในหยุนเฉิงเป็นเพียงแค่สาขาของตระกูลสวีในสร้างจริงซึ่งเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของต้าเซียในหยุนเฉิงนี้ตระกูลสวีทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจเพื่อบีบบังคับให้ฉันแต่งงานสวีห้าวใช้ทุกวิถีทางที่สกปรกเพื่อกดดันกลุ่มบริษัทชูหยุนในตอนนี้ตระกูลชูก็เหมือนเรือที่กำลังจะจมฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะประคองไปได้อีกนานแค่ไหน หยุนซีเจ้าต้องทนทุกข์มามาก คำขอโทษของคุณตอนนี้จะมีประโยชน์อะไร มู่เฉิน3 ปีแล้วนะ ฉันรอให้เธอฟื้นขึ้นมาตลอด3 ปีเต็ม แต่ทันทีที่เธอเปิดปากพูด เธอกลับไม่ได้นำความประหลาดใจมาให้แต่เป็นฝันร้าย ปล่อยฉันไปเถอะ ตั้งแต่ฉันแต่งงานกับเธอ คุณปู่ได้ฝากกลุ่มบริษัทชูหยุนไว้กับฉัน ฉันทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับบริษัท พยายามใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อปกป้องเธอ แต่ท่านย่าและคนอื่นๆต่างรู้ดีว่าสวีห้าวเป็นพวกเสเพลที่ชอบเล่นกับผู้หญิงแต่เพื่อผลประโยชน์ของครอบครัว พวกเขากลับยังยืนกรานที่จะให้ฉันแต่งงานกับเขา และยังปลดฉันออกจากตำแหน่งประธานอีก มู่เฉินความพยายามตลอดหลายปีของฉันถูกโยนทิ้ง ทันทีที่พวกเขาตัดสินใจจะเขี่ยฉันทิ้ง มู่เฉิน เธอรู้ไหมว่าฉันต้องทนทุกข์แค่ไหนตลอดหลายปีที่ผ่านมา หยุนซีข้าสัญญากับเจ้าจากนี้ไปตลอดชีวิตให้ข้าเป็นคนปกป้องเจ้าเองในงานเลี้ยงวันเกิดท่านย่าวันพรุ่งนี้ข้าจะทำให้พวกมันชดใช้ทุกความคับแค้นที่เจ้าต้องทนมาตลอด3 ปีนี้ฉันไม่ได้ขอให้เธอมาช่วยกางร่มกันฝนให้ฉันหรอกนะ ฉันแค่ขอให้เธอเลิกสร้างปัญหาให้ฉันได้ไหม ได้เลย ถ้าอย่างนั้นก็กลับบ้านกับฉันดีๆ แล้วเราจะไปเตรียมของขวัญวันเกิดให้ท่านย่ากัน เมื่อถึงงานเลี้ยงในวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าพวกเขาจะพูดจาไร้กาจแค่ไหนเธอต้องอดทนไว้ พยายามอย่าไปมีเรื่องกับใคร เรื่องที่เธอไปชกสวีห้าวเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง หยุนซีเชื่อใจข้าในงานเลี้ยงวันเกิดท่านย่าวันพรุ่งนี้ข้าจะช่วยเจ้าทวงคืนตำแหน่งประธานกลุ่มบริษัทจูหยุนให้กลายเป็นตระกูลอันดับ1แห่งต้าเซียเธอขี้โมอีกแล้วนะ มู่เฉินฉันรู้ว่าเธอมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดา คุณปู่เคยบอกว่าเธอเป็นคนพิเศษจริงๆ คำพูดเพียงคำเดียวตัดสินชะตากรรมของชาติวาจาเพียงประโยคเดียวสยบได้ทุกรัฐ เธอคือวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกป้องบ้านเรือนของราษฎรนับพันแต่3 ปีผ่านไปแล้ววีรบุรุษไม่ควรยึดติดกับความรุ่งโรจน์ในอดีตมันเป็นเรื่องของอดีตไปหมดแล้วไม่ว่าเธอจะเคยยิ่งใหญ่แค่ไหนเราทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญกับความจริงดีมากภรรยาของข้ากองบัญชาการมังกรเฟิงอู่ผู้บัญชาการองค์พระมังกรศักดิ์สิทธิ์นั่นท่านใช่ไหมเจ้าแห่งเทพของข้าเป็นข้าเอง เจ้าแห่งเทพของข้าในที่สุดท่านก็กลับมาแล้วผู้ใต้บังคับบัญชาขอน้อมรับการกลับมาของท่านเจ้าแห่งเทพในตอนนั้นเมื่อแท่นผนึกสวรรค์ถูกโจมตีข้าถูกซุ่มโจมตีโดยพี่น้องที่ข้ายอมตายแทนได้หลินมู่
ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสและสูญเสียความทรงจำท่านแม่ทัพจูเป็นคนช่วยข้าเอาไว้ตลอด3 ปีที่ผ่านมานี้หยุนซีดูแลข้าเป็นอย่างดีนางไม่เคยห่างจากข้าไปไหนข้าติดค้างนางมากเหลือเกินครั้งนี้ข้าจะมอบอนาคตที่จะสั่นสะเทือนโลกทั้งใบให้แก่เจ้าและตระกูลชูน่ารังเกียจนักไม่นึกเลยว่าจะเป็นหลินมู่ที่หักหลังท่านแต่ท่านเจ้าแห่งเทพยังคงถูกปิดหูปิดตาอยู่ตั้งแต่ท่านหายตัวไปชายแดนก็ไม่สงบสุขท่านเจ้าแห่งเทพไม่มีทางเลือกนอกจากเลื่อนตำแหน่งให้หลินมู่เป็นแม่ทัพเขาใช้ชื่อของท่านสร้างความหวาดกลัวไปทั่วชายแดนแต่หลินมู่ผู้นี้ไร้ความสามารถเกินกว่าจะทำงานใหญ่หลังจากผ่านศึกใหญ่หลายครั้งชายแดนก็พ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่าของปลอมก็คือของปลอมมันอยากจะเป็นเจ้าแห่งเทพผู้สยบทุกอาณาจักรแต่ตัวมันเองหลินมู่ไม่คู่ควรเลยสักนิดหลินมู่ผู้นี้ไร้ความสามารถในการลบแต่กลับเชี่ยวชาญเรื่องการเมืองนักตลอด2 ปีที่ผ่านมาเขาได้หนุนหลังสวีอิงสวีแห่งตระกูลสวีในสร้างจริงและช่วยให้นางสะสมความมั่งคั่งมหาศาลแม้แต่ตระกูลสวีสาขายุนเฉิงก็กลายเป็นตระกูลอันดับ1ของยุนเฉิงไปแล้วไม่แปลกใจเลยที่สวีหาวกล้าอวดดีขนาดนี้ในการกดขี่ตระกูลชูที่แท้มันอาศัยไอ้ขยะและนักต้มตุ๋นอย่างหลินมู่โชคดีที่ท่านกลับมาทันเวลาเจ้าแห่งเทพของข้าเจ้าแห่งเทพของข้าเราควรรายงานเรื่องนี้ต่อท่านเจ้าแห่งเทพหรือไม่และเปิดโปงแผนการของหลินมู่ที่คิดร้ายต่อท่านเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ไม่จำเป็นต้องรบกวนเจ้าแห่งเทพหรอกเจ้าเพียงแค่ต้องปล่อยข่าวการกลับมาของข้าแล้วปลาตัวใหญ่ก็จะติดเบ็ดเข้ามาเองอีกอย่างช่วยเตรียมของขวัญล้ำค่าและเงินทุน10,000 ล้านส่งไปให้ทีหลังเข้าใจแล้วตระกูลชูกำลังถูกกดดันอย่างหนักในงานเลี้ยงวันเกิดท่านย่าวันพรุ่งนี้ข้าจะทวงคืนทุกอย่างที่เป็นของหยุนซีกลับมานอกจากนี้ข้าจะไปพบสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของพี่ชายสุดที่รักของข้าชูหยุนซีและหลานเขยมู่เฉินขอให้ท่านย่ามีอายุยืนยาวดั่งทะเลตะวันออกขอให้ท่านย่ามีอายุยืนยาวดั่งทะเลตะวันออกและมีอายุยืนนานดั่งขุนเขาทางใต้แม้แต่ไอ้คนโง่นี่ก็พูดได้แล้วงั้นหรือชูหยุนหวานลูกพี่ลูกน้องของชูหยุนซีชูหยุนซีวันนี้เป็นวันเกิดท่านย่าเธอพามันมาที่นี่เพื่อมาฉลองวันเกิดท่านย่าหรือเพื่อมาสร้างความลำบากใจให้ท่านกันแน่แน่นอนว่าต้องฉลองสิมู่เฉินของเราฟื้นตัวแล้วเขาไม่ใช่คนโง่อีกต่อไปแล้วฉันหูฝาดไปหรือเปล่าลูกพี่ลูกน้องในยุนเฉิงทั้งเมืองใครบ้างไม่รู้ว่าเธอแต่งงานกับคนโง่ฉันสงสัยว่าเธอตั้งใจมาหาเรื่องที่นี่โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเกิดท่านย่าเป็นโอกาสอันดีและด้วยแขกผู้มีเกียรติจากยุนเฉิงที่มาร่วมงานมากมายทุกคนโปรดลดเสียงลงหน่อยอีกอย่างสิ่งที่หยุนซีพูดก็เป็นความจริงมู่เฉินตอนนี้มันไม่ได้โง่แล้วจริงๆหยุนซีเจ้าให้ข้าพูดอะไรกับเจ้าดีไม่ว่ามู่เฉินจะหายดีแล้วหรือไม่ก็ตามชูว่าเหวินพ่อของชูหยุนซีหากเจ้าคิดจะพาเขามาที่งานเลี้ยงเจ้าควรจะปรึกษากับทัญญาของเจ้าเสียก่อนมู่เฉินกับฉันแต่งงานกันมา3 ปีแล้วก่อนหน้านี้เขาสติไม่สมประกอบเลยไม่สะดวกที่จะมาร่วมงานแต่ในเมื่อตอนนี้เขาหายดีแล้วในฐานะลูกเขยของตระกูลชูและสามีของฉันทำไมเขาจะมาร่วมงานวันเกิดท่านย่าไม่ได้ล่ะคะลูกพี่ลูกน้องเธออยู่กับไอ้คนโง่นั่นนานเกินไปจนสมองเธออยู่ทำงานไปแล้วหรือไงตระกูลชูของเราถึงจะไม่ใช่ตระกูลชั้นนำสุดยอดแต่ก็ยังถือว่าเป็นตระกูลที่โดดเด่นและมีหน้ามีตาในยุนเฉิงเราคบหาสมาคมเฉพาะกับชนชั้นสูงและผู้มีอำนาจเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นวันนี้คุณชายสวีห้าวจากตระกูลชั้นนำแห่งยุนเฉิงกำลังจะมาอวยพรวันเกิดท่านย่าและที่สำคัญไปกว่านั้นเขามีความตั้งใจที่จะมาสู่ขอกับตระกูลจูของเราเธอกลับพาตัวแบบนั้นมาที่นี่ฉันคิดว่าเธอตั้งใจมาทำลายงานนี้ชัดต่อยุนหวานพูดถูกชูว่าอู่พ่อของชูหยุนหวานตระกูลของเราไม่เคยยอมรับสถานะของไอ้โง่นี่เลยวันนี้เป็นวันเกิดของพันยาเจ้ายุนซีถ้าเป็นวันอื่นก็คงไม่เป็นไรหรอกแต่ในเวลาเช่นนี้การพาตัวประหลาดแบบนั้นมาที่นี่เจ้าจงใจทำให้ท่านยาลำบากใจไม่ใช่หรือพวกคุณทุกคนพอได้แล้วยุนซีพวกเจ้า2 คนไปนั่งที่โต๊ะตรงทางเข้าโน่นแล้วเลิกทำตัวให้เป็นเรื่องเสียทีท่านย่าคำมู่เฉินเขาอะไรนะคำพูดของข้าไม่มีน้ำหนักแล้วหรือไงใช่ค่ะท่านย่าการแต่งงานของข้ากับหยุนซีท่านผู้นำตระกูลคนก่อนเป็นคนจัดเตรียมไว้ก่อนท่านจะจัดไปมันเป็นการสมรสที่ถูกต้องสวรรค์สร้างโดยแท้นั่นเรียกว่าสร้างความวุ่นวายตรงไหนสามหาวใครให้ความกล้ากับเธอมาพูดกับท่านย่าแบบนั้นเธอมีสิทธิ์อะไรมานั่งตรงนี้ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้หยุนซีคือหลานสาวคนโตของตระกูลชูประธานกลุ่มบริษัทชูหยุนและเป็นผู้สืบทอดที่ท่านผู้นำตระกูลเลือกด้วยตัวเองไม่ว่าจะด้วยฐานะหรือตำแหน่งนางก็มีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะนั่งตรงนี้นั่นไอ้โง่นี่ก็ไม่โง่ละมันหรือดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าแปลกใจเลยที่ชูหยุนซีตราพาเขาออกมาชูหยุนซีเจ้าช่างใจกล้าเสียจริงข้าเชื่อว่าเจ้ากำลังจงใจยุยงให้เขามาพ้นด้วยไร้สาระที่นี่และทำลายงานเลี้ยงวันเกิดของท่านย่าเจ้ามู่เฉินพูดอะไรผิดไปหรือคะในฐานะหลานสาวคนโตของตระกูลชูผู้สืบทอดที่ได้รับเลือดจากคุณปู่ฉันทำงานอย่างหนักไม่เคยหยุดพัก
เพื่อตระกูลนี้ เลิกแก้ตัวได้แล้วลูกพี่ลูกน้อง มันเป็นคนโง่มาหลายปี เธออ้างว่ามันหายดีแล้ว จู่ๆมันก็ดีขึ้นมาเฉยๆ เธอบอกว่ามาอวยพรวันเกิดท่านยา แล้วทำไมถึงมามือเปล่า ฉันสงสัยว่าการมาอวยพรวันเกิดนี้เป็นแค่ข้ออ้างมากกว่า เจ้าตั้งใจมาหาเรื่องกันใช่ไหม ใครบอกว่าฉันมามือเปล่า ธัญญาคะ สิ่งนี้ ครอบครัวของพวกเขานั้นยากจนคนแค้นจะมีของขวัญล้ำค่าอะไรติดมือมาด้วยกัน เข้ามาให้ข้าดูหน่อยสินี่มัน ตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพ คุณปู่มอบมันให้กับฉัน ในวาระสุดท้ายของท่าน ท่านหวังว่าฉันจะนำตราคำสั่งนี้ไปช่วยให้ตระกูลฉูรุ่งเรือง ดังนั้น ฉันหวังว่าธัญญาจะยอมรับมู่เฉิน ให้เกียรติคำขอสุดท้ายของคุณปู่และคืนตำแหน่งซีอีโอให้ฉัน ได้โปรดเลิกบังคับให้ฉันแต่งงานกับสวีห้าวเสียที สวรรค์ข่าวลือที่ว่าตระกูลชูถือครองตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพเป็นเรื่องจริงอันหรือตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพอะไรกันทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินมาก่อนตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพนั้นได้รับมอบมาจากเจ้าแห่งเทพมังกรผู้ใดที่ถือครองตรานี้ก็ถือว่ามีอำนาจสูงสุดและได้รับความคุ้มครองจากเจ้าแห่งเทพโดยตรงโดยสิ่งนี้ที่อยู่ในมือตระกูลชูใครจะกล้าต่อกรกับเราตระกูลชูกำลังจะทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดชูหยุนซี่ช่างเป็นคนเก็บความลับเก่งจริงๆ ตาแก่นั่นมอบตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพให้แก่เธอ โดยที่พวกเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักนิด เจ้าคิดว่าทุกคนเป็นเหมือนเจ้าที่สมองโปรหรือไงหากเจ้ารู้ตัวคงไม่ใช่เวลาถึง3 วันกว่าควันตันตาเซียจะรู้เรื่องหรอมีแต่เจ้าเท่านั้นที่เอาแต่พูด สิ่งที่ข้าจะสื่อก็คือใหญ่เด็กโง่คนนั้นของเราเต็มใจเสียสละทุกอย่าง เพื่อไอ้คนไร้น้ำยาอย่างมู่เฉิน หยุนสีตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพนี้เดิมทีควรจะเป็นสมบัติของคุณปู่ของเจ้ามันควรจะอยู่กับข้าในเมื่อคุณปู่ของเจ้าจากไปแล้วการตัดสินใจของข้าถือเป็นอำนาจสูงสุดในตระกูลชูเพราะในสถานการณ์ปัจจุบันผลประกอบการของกลุ่มบริษัทชูหยุนกำลังตกต่ำลงเรื่อยๆเจ้าไม่มีคุณสมบัติอีกต่อไปแล้วที่จะนั่งอยู่ในตำแหน่งประธานนั้นในเก้าอี้ตัวนั้นธัญญาท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะลบล้างการตัดสินใจของท่านปู่ไอ้โง่เจ้ากำลังทำเรื่องอะไรอยู่เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดที่นี่นั่นสิทำไมเจ้าไม่ลองสำรวจตัวเองดูบ้างว่าเจ้ามันน่าสมเพชแค่ไหนเจ้ากล้าดียังไงถึงมาตั้งคำถามกับท่านยาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเจ้าก็ควรถูกขับไล่ออกจากตระกูลชูได้แล้วประการแรกตำแหน่งประธานของหยุนซีถูกกำหนดโดยท่านปู่ก่อนท่านสิ้นใจโดยมีพินัยกรรมและตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพรับรองประการที่2ระหว่างที่หยุนซีดำรงตำแหน่งประธานนางทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและผลประกอบการของกลุ่มบริษัทก็เติบโตขึ้นหลายเท่าตัวไม่ว่าจะมองด้วยเหตุผลหรือความรู้สึกตำแหน่งประธานของหยุนซีก็เป็นของนางโดยชอบธรรมข้าขอถามหน่อยในตระกูลชูนี้ใครจะมีคุณสมบัติเหมาะสมไปกว่าหยุนซีที่จะนั่งในตำแหน่งนี้ตั้งแต่ชูหยุนซี่ขึ้นมาเป็นประธานบริษัทกลุ่มบริษัทชูหยุนก็ถูกเล่นงานไปทั่วและผลประกอบการของเราก็ดิ่งลงเหวเธอไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้เลยแม้แต่น้อยนั่นสิถ้าปล่อยให้หลอนพูดต่อไปตระกูลชูของเราได้ล้มละลายและปิดกิจการกันพอดีการที่กลุ่มบริษัทชูหยุนถูกกดดันไม่ใช่ความผิดของหยุนซีส่วนสาเหตุนั้นพวกท่านทุกคนต่างรู้ดีแก่ใจรู้ไปแล้วจะได้ประโยชน์อะไรถ้าหลอนแต่งงานกับสวีฮาวไปตั้งแต่แรกตระกูลชูของเราคงไม่ต้องสูญเสียขนาดนี้ช่างเป็นพวกไร้หัวใจคนในตระกูลชูเสียจริงหยุนซีกำลังถูกรังแกแล้วพวกท่านไม่เพียงแต่ไม่ช่วยนางแต่ยังผลักนางลงไปในกองไฟอีกผลักนางลงไปในกองไฟสาหาวมู่เฉินเจ้าไม่มีความเคารพต่อผู้อาวุโสเลยหรือไงเจ้ายังเห็นข้าเป็นผู้อาวุโสอยู่อีกหรือข้าถือตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพอยู่ในมืออย่าว่าแต่ในตระกูลชูเลยแม้แต่ทั่วทั้งตาเซียใครจะกล้าขัดคำสั่งของข้าข้าสามารถมอบตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพให้มีอำนาจสูงสุดและข้าก็สามารถทำให้มันไร้ค่าได้ในพริบตาเช่นกันเจ้าไม่ต้องร่างบทพูดก็แต่งเรื่องโกหกคำโตได้ขนาดนี้เลยหรือนี่คือตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพที่เจ้าแห่งเทพมังกรประทานให้คุณปู่ของข้าเจ้าคงไม่ได้จะอ้างว่าเจ้าคือเจ้าแห่งเทพมังกรหรอกนะแน่นอนมู่เฉินหยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วอย่าทำให้เรื่องมันวุ่นวายไปกว่านี้เลยถ้าอย่างนั้นหญิงสาวรุ่นหลังอย่างข้าไม่ควรต้องคุกเข่าลงเพื่อแสดงความเคารพต่อเจ้าแห่งเทพหรอกหรือนั่นคือสิ่งที่ท่านควรทำไอ้คนไร้ค่าเจ้าเสียสติไปแล้วหรือไงเจ้ากล้าดียังไงมาปลอมเป็นเจ้าแห่งเทพเจ้าอยากตายนะใช่ไหมหยุนซีฟังนี่ไว้ให้ดีนี่คือคนที่เจ้าเลือกนี่ใช่สิ่งที่คนสติปกติเขาพูดกันหรือหยุนซีถ้าเจ้าอยากจะรักษาตำแหน่งประธานไว้ก็จงแต่งงานกับคุณชายสวีซะไม่อย่างนั้นเจ้าจะนำพาตระกูลชูไปสู่การเป็นตระกูลชั้นนำได้อย่างไรท่านย่าขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงและเจริญรุ่งเรืองเหมือนปีคุณชายสวีท่านมาถึงแล้วข้าไปเตรียมของขวัญมาเลยมาสายไปหน่อยหวังว่าท่านย่าจะให้อภัยข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรการที่คุณชายสวีให้เกียรติมาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของข้าถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งต่อตระกูลชูนับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
มูเฉินข้าขอประกาศไว้ตรงนี้ตราบใดที่เจ้ายังอยู่ในตระกูลชูแม้แต่วันเดียวชูยุนซีก็จะไม่มีวันได้อยู่ในตำแหน่งประธานกลุ่มบริษัทชูยุนอีกต่อไปเช่นนั้นข้าขอประกาศณที่นี้ว่าตราบใดที่ข้ายังอยู่ที่นี่ตำแหน่งประธานจะเป็นของหยุนซีเนื่องในโอกาสวันเกิดของท่านย่าสูในวันนี้คุณชายสวีขอมออบทองคำ 1,000 ตำลึงไข่มุกลาตรีจากทะเลตะวันออก10 เมตรมูลค่า5 ล้านหยวนรูปปั้นเทพเจ้า3 องค์แห่งโชคลาภวาสนาและอายุยืนมูลค่า8 ล้านหยวนตราประทับกวนเนยหัวมูลค่า30 ล้านหยวนและเรือสำเภาลายมังกรมูลค่า50 ล้านหยวนตระกูลสบีสมค่ะที่เป็นตระกูลอันดับหนึ่งของดุนเชงจริงๆเจ้าเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่เสียจริงนั่นสิมูลค่าของขวัญเหล่านี้ต้องเกิน100 ล้านแน่นอนด้วยตัวชูยุนซีตระกูลชูเตรียมพุ่งทะยานได้เลยคุณชายสวีของขวัญเหล่านี้คือทั้งหมดที่มอบให้ตระกูลชูของเราหรือสิ่งของเหล่านี้ทั้งหมดนี้ข้ามอบให้เป็นสินสอดของยุนซีตราบใดที่ยุนซีแต่งงานกับข้ารับประกันได้เลยว่าตระกูลชูของเจ้าจะกลายเป็นตระกูลระดับแนวหน้าไอ้หนูเจ้าเข้าใจหรือยังทิ้งช่องว่างระหว่างเราตอนนี้ข้าเกรงว่าของขวัญที่ข้านำมาจะทำให้พวกท่านตาพร่ามัวที่ข้าพูดได้แบบนี้ก็เพราะภูมิหลังของตระกูลสวีและรากฐานที่ยังลึกของเราคนโง่อย่างเจ้าจะมีอะไรไปสู้เจ้ายังมีเงินติดตัวบ้าหรือเปล่าคุณชายสวีพูดถูกแล้วในยุคสมัยนี้ปลาใหญ่กินปลาเล็กใครที่สามารถสร้างผลประโยชน์ให้แก่ตระกูลชูของเราได้มากที่สุดคนผู้นั้นย่อมมีอำนาจมีสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจทุกอย่างในตระกูลชูในเมื่อท่านย่าเห็นแก่ผลประโยชน์มากนักงั้นข้าจะให้พวกท่านได้เห็นของจริงบ้างเฟิงอู่ภายใน3 นาทีนำของขวัญมาส่งที่โรงแรมนี้เจ้าพลาดได้ยังไงชื่อของแทนฟังอูเป็นสิ่งที่ไอ้โง่ไรค่ะอย่างเจ้าจะมาพูดพายได้งั้นหรือฟังอูชื่อนั้นฟังดูคุณผู้อยู่บ้านแทนฟังอูนางคือผู้บัญชาการสูงสุดของครับส่วนตัวของเจ้าแห่งเทพชื่อเสียงของนางโด่งดังไปทั่วเจ้าไม่รู้จักนางได้ยังไงแต่ว่าไอ้ลูกเขยไร้ประโยชน์ของตระกูลชูคนนี้ดูเหมือนจะมีเบื้องหลังไม่ธรรมดาในต้าเซียนี้มีคนไม่กี่คนหรอกที่กล้าเรียกชื่อท่านเฟิงอู่ตรงต่อผมมีละอะไรกันคนหนึ่งคือยอดคุณพลหญิงในตำนานอีกคนเป็นแค่โง่ไร้ประโยชน์ทั้งสองคนจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันได้มันก็แค่พามรู้ไร้สาระ personal ego ของตัวเองเท่านั้นมู่เฉินไอ้คนไร้ค่าแกกำลังพูดจาเพ้อเจ้ออะไรอยู่แกบังอาจเรียกชื่อท่านเฟิงอูแล้วสั่งให้ท่านไปทำธุระให้แกอย่างนั้นหรืออะไรนะแกพูดจาอวดดีมามากพอแล้วแต่แกคิดจริงๆหรือว่าตัวเองคือเจ้าแห่งเทพมู่เฉินอย่าพูดอะไรไร้สาระเลยหยุนซีไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอมเดี๋ยวเราก็รู้กันมู่เฉินเจ้าแสดงได้ดีจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะน้องสาวของข้ามีการติดต่อกับเจ้าแห่งเทพอยู่บ่อยครั้งข้าคงเกือบจะเชื่อเจ้าไปแล้วแต่ของต้อมก็คือของปลอมไม่ไหวยังไงก็ตามอย่าว่าแต่3 นาทีเลยเราให้ข้าให้เวลาเจ้า3 เดือน3 ปีเจ้าจะทำอะไรได้เจ้าจะทำอะไรได้กันตามคำสั่งของแม่ทัพองคลักษ์มังกรศักดิ์สิทธิ์ท่านเฟิงอู่ข้ามาเพื่อส่งมอบสมบัติคู่แห่งวัดสันและสารทอไข่มุกสุยโวและบัตรดำที่มีเงินสด10,000 ล้านหยวนเพื่อมอบให้แก่เจ้าแห่งเทพเฟิงอู่ไปไหนท่านเฟิงอู่ได้รับคำสั่งเร่งด่วนจากเจ้าแห่งเทพและจะมาถึงที่นี่ในไม่ช้าทุกคนพวกท่านพอใจกับของขวัญที่ข้าส่งมาไหมมู่เฉินเจ้าทุ่มเทกับการแสดงฉากเล็กๆนี้มากเลยนะใช่ไหมล่ะแต่เจ้าพอจะรู้ไหมตระกูลที่สามารถควักเงินสด10,000 ล้านออกมาได้ทันทีนั้นนับได้ด้วยนิ้วมือเดียวในท่าเสียทั้งหมดและในยุนเฉินยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ส่วนของขวัญพวกนั้นของเจ้าข้าไม่อยากแม้แต่จะใส่ตามองมันต้องเป็นของปลอมแน่ๆใช่ไหมอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปไปเผื่อว่ามันจะเป็นของจริงขึ้นมาล่ะข้าจะเปิดไพ่บนโต๊ะให้ดูเดี๋ยวนี้เลยถ้าเกิดใบนั้นเป็นของจริงข้าจะแก้ผ้าวิ่งไปรอบถนนและคุกเข่าลงเรียกเจ้าว่าป้าเจ้ากำลังจะทำให้ข้าคำตายเจ้าอาจจะหลอกคนทั่วไปด้วยเรื่องไร้สาระพวกนี้ได้แต่เจ้าก็แค่กำลังรับเท่านั้นโชคร้ายสำหรับเจ้าหน่อยนะที่เดินเข้ามาในทำสิ่งตัวเองถ้าคุณไม่กล้าพูดอะไรมาแต่ในวงการของสะสมของยุนเฉินตระกูลซุนของเราเป็นที่หนึ่งไม่เป็น2 รองใครไม่มีใครกล้าอ้างตัวเป็นที่หนึ่งหรอกเท่าที่ข้ารู้สมบัติคู่แห่งวัดสันและซานโตถูกเก็บรักษาไว้อย่างแน่นหนาในการสมบัติแห่งชาติอย่าว่าแต่คนอย่างเจ้าเลยไอ้โง่ที่สติลเรียนมา3 ปีต่อให้เจ้าเป็นเจ้าแห่งเทพมังกรตัวจริงเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะใช้ตามองสมบัติของชาติด้วยซ้ำพวกเจ้าทุกคนคิดจริงๆหรือว่าไอ้โง่จะมีความสามารถหรือบารมีพอที่จะเอาสมบัติชาติมาได้2 ชิ้นดังนั้นสมบัติคู่แห่งวัดสันและสารพวกนี้ต้องเป็นของปลอมแน่นอนไอ้
ไอเด็กเลือกขอเจ้าเอาเศษยกแตกกับลูกปัสสุกปรกมาแล้วยังกล้าเรียกมันว่าสมบัติชาติอีกงานหรือเจ้าคงเห็นพวกเราทุกคนเป็นคนโง่สินะ เจ้าไม่เพียงแต่เป็นคนโง่แต่ยังตาบอดมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอีกด้วยเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นนักสะสมแต่เจ้ากลับเป็นความอัปยศของวงการนักสะสมทั้งมวล จำเป็นเองโง่ที่นาดาและโอหังเสียจริงข้าอยากจะเห็นนะว่าเจ้าจะพยายามโกหกหน้าตายแบบนี้ต่อไปยังไงและตบหน้าตระกูลซนให้ดูถ้าเจ้าพิสูจน์ได้ว่าของสองชิ้นนี้เป็นของจริงข้าจะมอบเงิน1,000 ล้านให้เจ้าด้วยมือตัวเองแต่ถ้าเจ้าพิสูจน์ไม่ได้เจ้าจะต้องคุกเข่าต่อหน้าข้าโคกศีรษะยอมรับผิดและควักลูกตาของเจ้าออกมาซะข้าทนกับเจ้ามานานเกินไปแล้วมูเชลันอะไรนะเจ้าเสพติดการเล่นกับของปลอมแล้วหรือไงเจ้าเอาขยะโกโก้อะไรมาชูแล้วว่าให้พวกเราชื่อนั้นหรือเจ้าแล้วของปลอมก็คือของปลอมวันยังคำมันไม่มีทางเป็นของจริงได้หรอมันจะต้องมีสักวันที่ใครสักคนเปิดโปงเจ้าหาของที่เจ้าเอามามันเป็นของจริงแล้วใครจะกล้ามาตรวจสอบให้เจ้ากัน ข้ากล้า แม่ทัพองคลักษ์มังกรศักดิ์สิทธิ์ท่านเฟิงอู่มาถึงแล้ว ผู้บัญชาการเหนือองค์ครักษ์มังกรศักดิ์สิทธิ์ฟังหูนางไม่ใช่คนสนิทที่คอยคุ้มกันเจ้าแห่งเทพหรอหรือทำไมนางถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แม้ท่านผู้นำตระกูลชูจะจากไปแล้วแต่อิทธิพลของตระกูลชูก็ไม่ควรถูกดูแคลนท่านย่าแค่จัดงานเลี้ยงวันเกิดถึงกับทำให้องคลักษ์ส่วนตัวของเจ้าแห่งเทพต้องเคลื่อนไหวเลยหรือ คุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ พวกเราขอน้อมคารวะท่านเฟิงอู พวกเราขอแสดงความเคารพต่อท่านเฟิงอู่ ขอน้อมคารวะท่านหญิงฟังหูมูเฉินไอคนไร้ค่าในเมื่อท่านหญิงฟังอูอยู่ที่นี่แล้วทำไมแกยังไม่คุกเข่าลงอีก มู่เฉิน บางทีเราควรจะคุกเข่าลงไปนะ ข้าเกรงว่านางคงรับมือกับเกียรตินี้ไม่ไหว ท่านหญิงฟังหูข้าคือสวีหาวจากตระกูลสวีแห่งอวินเฉินไอคนไร้ค่านี่กำลังใช้ของปลอมมาแอบอ้างเป็นเจ้าแห่งเทพมันยังบังอาจเรียกชื่อท่านโดยตรงอีกด้วยมันสมควรตายจริง สามหาวกล้าใส่ร้ายเจ้าแห่งเทพหรือนั่นมันโทษกบฏเชียวนะ ๆกบฏอะไรกันไม่มันก็แค่ไอคนไร้ค่าคนหนึ่งเท่านั้นท่านหญิงฟังหูลูกพี่ลูกน้องของข้าและเจ้าแห่งเทพมังกร เจ้ากำลังจะสอนข้าทำงานนั้นหรือเฟิงอูผู้บัญชาการองคลักษ์มังกรศักดิ์สิทธิ์ขอน้อมรับการกลับมาของเจ้าแห่งเทพ ยินดีต้อนรับการกลับมาของเจ้าแห่งเทพ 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 เจ้าแห่งเทพแม้มูเฉินเขาคือเจ้าแห่งเทพมังกรจริงๆหรือ ไม่เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเมื่อวานนี้เขายังเป็นแค่ตัวกาฝากของตระกูลฉูเราไอ้คนโง่ไร้ค่าเขาจะกลายเป็นเจ้าแห่งเทพไปได้อย่างไร นี่มันยอดเยี่ยมไปเลย สมแล้วที่หยุนซีมีสายตาเลือกผู้ชายที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้ข้ากลายเป็นแม่ยายของเจ้าแห่งเทพแล้ว จากท่านร้องของพาฤดูกาลเมื่อเทียบกับสายตาอันยาวไกลของท่านผู้เท่าแล้วพวกเรายันหันไปนะ ทุกคนหุบปากพวกเจ้าไม่เห็นหรือว่าท่านเฟิงอูได้คุกเข่าต่อหน้าเขาไปแล้ว นี่จะเป็นของปลอมไปได้อย่างไร สามหาวเห็นเจ้าแห่งเทพแล้ว ยังไม่รีบคุกเข่าลงอีกหรือ คารวะเจ้าแห่งเทพมังกร น้อมคารวะเจ้าแห่งเทพมังกร คารวะเจ้าแห่งเทพมังกร ลุกขึ้น ท่านเจ้าแห่งเทพฝ่าบาททรงดีพระทัยยิ่งนักที่ทราบว่าท่านกลับมาอย่างปลอดภัยพระองค์ทรงปราบปลื้มและได้มีรับสั่งด่วนให้ข้าจัดงานเลี้ยงหลวงเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านในอีก7 วันข้างหน้า เพื่อต้อนรับการกลับมาของท่านนี่คือเทียบเชิญ งานเลี้ยงหลวง เจ้าแห่งเทพมีน้ำใจยิ่งนัก ฝากขอบคุณเขาแทนข้าด้วย เจ้าแห่งเทพมังกรนั้นเกรียงไกรและไร้เทียมทานเป็นสมบัติของชาติที่หาใครเปรียบไม่ได้และของขวัญเหล่านี้ที่ฝ่าบาทพระราชทานให้ด้วยพระองค์เองกลับถูกพวกสวะอย่างพวกเจ้าตั้งข้อสงสัยว่าเป็นของปลอมข้าว่าดวงตาของพวกเจ้าคงต้องล้างให้สะอาดสักหน่อยแล้วหากพวกเจ้ากล้าพามออกมาอีก นี่มันอะไรกัน ท่าทีโอหัง เมื่อครูของเจ้าหายไปไหนหมด ไม่ เจ้าแห่งเทพ เป็นความผิดของข้าเองที่แก่ชราและสายตาฝ้าฟางข้ากลับมองไม่ออกว่ามีมังกรที่แท้จริงอยู่ท่ามกลางพวกเราและเกือบจะพรากคู่รักที่โชคชะตาลิขิตมาให้คู่กันนับเป็นความผิดมหันต์ข้าขออภัยจากท่านเจ้าแห่งเทพส่วนเรื่องการแต่งงานของเจ้ากับหยุนซีข้าคนแก่นี้ขอให้พรเต็มที่ ดูเหมือนข้าจะมีคุณสมบัติเพียงพอ ที่จะเป็นลูกเขยตระกูลชูแล้วสินะ นั่นไม่ต้องพูดถึงเลย หากแม้แต่ท่านยังไม่มีคุณสมบัติ เช่นนั้นในโลกนี้ ก็คงไม่มีใครอีกแล้ว ไม่ใช่แค่สมควรแต่การที่ตระกูลชูได้ลูกเคยยันท่านเหมือนกับลุ้นศพบรรพบุรุษของเรามีควันทุพุ่งขึ้นมาเลยก่อนหน้านี้เป็นอารมณ์ที่มีตาดูสุนัขและดูถูกทุกคน ใช่แล้วพี่เขยนับจากนี้ไป เราทุกคนคือครอบครัวเดียวกันมู่เฉินลูกเขยที่แสนวิเศษของแม่ เรื่องการแต่งงานของเจ้ากับยุนซีแม่เห็นด้วยมานานแล้ว ก่อนหน้านี้ แม่แค่ทดสอบเจ้าเท่านั้นเอง การมั่นหมายนี้ท่านผู้เฒ่าเป็นคนตัดสินใจเองข้าไม่มีข้อโต้แย้ง แล้วเรื่องตำแหน่งประธานของหยุนซีล่ะ ทุกคนต่างได้เห็น ความสามารถของหยุนซีพวกเราทุกคนสนับสนุนนางให้ดำรงตำแหน่ง CEO ของกลุ่มบริษัทจูหยุน ข้าเห็นด้วยทั้งสองมือ ข้าก็สนับสนุนพี่เขยเช่นกัน ท่านย่า โปรดคืนตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพมาเดี๋ยวนี้ ให้หยุนซีกลับไปดำรงตำแหน่งประธาน และรับประกันว่า ท่านจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยว ในกิจการใดๆของกลุ่มบริษัทจูหยุนอีก แน่นอน
ด้วยการที่ท่านคอยดูแลตระกูลชู ท่านคิดจริงๆหรือว่าคนแก่อย่างข้าจะต้องกังวลอะไรอีก สวีฮาว เดิมพันก็คือเดิมพัน แกข้าไม่เชื่อหรอกว่าแกจะเป็นเจ้าแห่งเทพอะไรนั้นมูเฉินข้าก็เตือนแกไว้ก่อนนะอย่าให้มันมากเกินไปนัก ข้าจะจัดการพวกเจ้าเดี๋ยวนี้เลย รับทราบเจ้าแห่งเทพ แล้วถ้าข้าจะทำตัวมากเกินไปละบอกข้ามาสิคุณชายสวีมันจะไม่ดีกว่าหรือถ้าแกถอดเสื้อผ้าแล้ววิ่งรอบเมืองอะไรนะหรือว่าแกคิดจะต่อกรกับเจ้าแห่งเทพเพื่อผู้หญิงคนเดียวใช่ไหมล่ะน้องเคยดีข้าจะเปลืองเจ้าแห่งเทพข้าสมควรตายข้ามันตาบอดและขาดสายตาที่กว้างไกลในบัดนี้มีเงิน1,000 ล้านได้โปรดเจ้าแห่งเทพโปรดเมตตาข้าด้วย มู่เฉิน เธอคือเจ้าแห่งเทพจริงๆเหรอ หยุนสี่ข้าบอกเจ้าแล้ว จากนี้ไปตลอดชีวิตจะเป็นตาของข้าที่ปกป้องเจ้าเอง ไปกันเถอะ The film ทำไม was เจ้าถึงมองข้าแบบนั้น translated มู่ and เฉิน narrated by M. ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่า ทำไมเจ้าถึงพูดแบบนั้น เธอเป็นคนสติไม่สมประกอบมา3 ปี ถูกทุกคนเมินเฉย แล้วจู่ๆเธอก็กลายเป็นเจ้าแห่งเทพผู้ทรงอำนาจ มันรู้สึกเหมือนฝันไปเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรจะเรียกเธอว่ามู่เฉิน หรือควรเรียกเธอว่า ท่านเจ้าแห่งเทพ หยุนสี่ไม่ว่าข้าจะเป็นใคร หรือมีสถานะอย่างไรสำหรับเจ้าแล้วข้าก็ยังคงเป็นคนเดิม ผู้ชายของเจ้า นี่เจ้ามูเฉิน เจ้ามันคนที่โกหกตัวพ่อ คิดจะมาก่อลูกสาวฉันกิน เจ้าไม่มีวันได้สมหวังหรอก แม่คะ แม่กำลังทำอะไรอยู่ มู่เฉินกับฉันเป็นสามีภรรยากัน สามีงั้นลือฝันไปเถอะ มันหลอกเจ้า เขาคือเจ้าแห่งเทพ ก็แค่เบียร์ที่ใช้แล้วทิ้ง ไอ้ตัวตายตัวแทนฉันต่ แม่คะ มู่เฉินเขาสติไม่สมประกอบมา3 ปีนับเป็นโชคดีแล้วที่เขาหายเป็นปกติ ไม่ว่าเขาจะมีสถานะเป็นอย่างไร ฉันรู้เพียงแค่ว่า เขาคือสามีของฉัน ำเอาวินซี่ เจ้าถูกมันครอบงำแล้ว เจ้าไม่รู้ตัวเลย เพียงเพราะมันคนเดียว เราถึงได้ไปล่วงเกินตระกูลสวี ตระกูลสวี ได้ติดต่อตระกูลอื่นนนไว้แล้ว เพื่อมากดดันเรา ตระกูลฉูของเราต้องพินาศเพราะมัน และกำลังจะล้มละลายอยู่ลำล่อ เรื่องนี้จะโทษมู่เฉินไม่ได้ ที่เขาไปล่วงเกินตระกูลสวีก็เพื่อฉันทั้งนั้น แม่คะ แม่ต้องการให้ฉันแต่งงานกับผู้ชาย ที่คอยกดดันฉันอย่างไม่ลดละจริงๆหรือ นางเด็กหัวร้าน ฉันไม่รู้จริงๆ ว่ามันทำของใส่เจ้าหรืออย่างไร พอได้แล้วอย่าโทษลูกสาวของเราเลยการแต่งงานของพวกเขาถูกจัดขึ้นโดยท่านปู่ของเจ้าเมื่อหลายปีก่อนยุนซี่ท่านปู่ของเจ้ามีความสัมพันธ์อันดีกับมาทันดุนประธานเจนโคโลดิงและมีประวัติศาสตร์ร่วมกันอยู่บ้างเจนโคโลดิงเป็นบริษัทอันดับ1ของอาเซียและติดอันดับ1ใน3ของโลกหากเราสามารถบรรลุข้อตกลงกับเจนโคโลดิงได้มันไม่เพียงแต่จะแก้ไขวิกฤตที่ตระกูลชูกำลังเผชิญอยู่แต่มันยังสามารถยกระดับธุรกิจของเราไปสู่อีกระดับหนึ่งได้เลยแต่คนเรามักไม่แน่นอนเมื่อสถานะเปลี่ยนไปท้ายที่สุดแล้วท่านผู้ของเจ้าก็ลุ่มลับไปหลายปีแล้วว่ามาทันยุนจะยังคงให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นั้นหรือไม่ย่อมเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนถ้าเจนกัวโลดิงตัดสินใจเข้าข้างสวีอิงสวีตระกูลชูของเราคงไม่มีทางรอดอย่างแท้จริง พ่อค้าไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วว่าหลังจากงานเลี้ยงวันเกิดท่านย่าตระกูลสวีจะต้องลงมือแน่ ดังนั้นฉันจึงได้ทำข้อตกลงเบื้องต้นกับเจิ้นกัวโลดิ้งไว้ก่อนแล้วฉันกำลังจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละเพื่อไปเซ็นสัญญา จริงหรือนั่นมันวิเศษมากอตระกูลฉูของเรา ฝากความหวังไว้ที่เจ้าแล้ว ไม่มีเวลาให้เสียเปล่า งั้นก็รีบไปสิ เดี๋ยว เจิ้นกัวโลดิ้งนั่นไม่ใช่บริษัทที่ประธานหมาดูแลอยู่หรือ เจ้าแห่งเทพนี่คือข้อมูลล่าสุดเจ้า มาถึงอวินประธานบริษัทเจิ้นกัวโลดิ้ง รีบเอาออกมาเร็วเข้า หยุดพูดไร้สาระได้แล้วในต้าเซียไม่เคยมีธรรมเนียมของการทิ้งพรรคพวกเพื่อเอาตัวรอดตามข้ามาแล้วฝากออกไป เกิดอะไรขึ้น หยุนสี่ข้านึกถึงเพื่อนคนหนึ่งได้ ประธานของเจิ้นกัวโลดิ้งเขาชื่อหมาถึงหยุนใช่หรือไม่ ใช่แล้วหมาเถิงอวินเขาคือบิ๊กบอสของเจิ้นกัวโลดิ้งคนระดับเราไม่มีทางได้ติดต่อกับเขาหรอกเจิ้นกัวโลดิ้งผู้จัดการสาขาหยุนเฉิงชื่อว่าหมาเผิงวี่ทุกคนเรียกเขาว่าผู้จัดการหมาน้อยเขาเป็นหลานชายของท่านประธาน หยุนสี่ข้ารู้จักหมาถึงหยุนข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง เธอรู้จักเขาเหรอหยุดพูดจาไร้สาระเสียที เจ้าอยู่บ้านรอข้าอย่างว่าง่ายก็พอข้าจะกลับมาเดี๋ยวนี้ แก เจ้ามันทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
เจ้าก็เป็นแค่ตัวตายตัวแทนราคาถูก เจ้ากล้าโมได้โดยไม่กระพริบตาเลยนะ คนอย่างมาเถิงอวิน ไม่มีทางไปเกี่ยวข้องกับคนอย่างเจ้าแน่ ไอ้คนโง่เง่าอวดดี ลูก อย่าไปสนใจมันเลย รีบไปเถอะ ได้เลย ฉันจะไปทันทีที่พิมพ์สัญญาเสร็จก็ไปสิ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เฟิงอู่บอกมาถึงหยุน ให้มาพบข้าเดี๋ยวนี้ มีเท่านี้ รับทราบเจ้าแห่งเทพ นับตั้งแต่เจ้าแห่งเทพประกาศ เขาการจัดงานเลี้ยงหลวงเพื่อท่าน หลินมู่ก็ตกอยู่ในความตื่นตระหนกอย่างหนัก เขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตระกูลสวี ยักยอกทรัพย์ภายในผ่านทางสวีอิงเสวียและสมคบคิดกับประเทศซากุระเพื่อก่อกบฏ น่าสนใจ เจ้าแห่งเทพ เงาขอคำสั่ง จะให้ปิดล้อมเลยหรือไม่ หลักฐานที่มีอยู่ในมือ เพียงพอที่จะเอาผิดหลินมู่ในข้อหาคอร์รัปชันและกบฏต่อแผ่นดิน อย่าให้ศัตรูรู้ตัว จับตาดูไว้ให้ดี ด้วยนิสัยของหลินมู่ เขาจะต้องเคลื่อนไหวครั้งใหญ่แน่ ได้ เจ้าแห่งเทพ3 ปีแล้ว ในที่สุดท่านก็กลับมา ลุกขึ้น 3 ปีมานี้เจ้าลำบากมามากแล้ว ที่ข้าเรียกเจ้ามาในวันนี้ ก็เพื่อสนับสนุนกลุ่มบริษัทชูหยุนแห่งอวินเฉิงในการต่อต้านตระกูลสวี The แห่งสร้าง film จริง was กลับไปเตรียมตัวเสีย translated and ส่งสัญญาธุร narrated กิจ by ไปให้กลุ่มบริษัท Amnesia. ชูหยุนในเร็วๆนี้ รับทราบเจ้าแห่งเทพข้าจะรีบจัดการเดี๋ยวนี้ แม่ข้าอวินซีอยู่ที่ไหนคะ นางไปที่เจิ้นกัวโฮลดิ้งแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปรับแกเอง เธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันมีนัดกับท่านประธานมา คุณนูโช คุณดูมีเสด็จขึ้นทุกครั้งที่เราเจอกันเลยนะครับ คุณหมายความว่ายังไง การอบกอดแก้มแนบแก้มในต่างประเทศ เป็นมารยาทพื้นฐานที่สุดเลยนะ มาเพิงวี่ผู้จัดการทั่วไปของเจิ้นกัวโรดิ้งสาขาหยินเฉิง ท่านประธานมาครับ ที่นี่คือต้าเซีย แน่นอนว่าเราต้องปฏิบัติตามธรรมเนียมปฏิบัติของต้าเซีย มีอะไรที่คุณต้องการหรือเปล่าครับคุณนูโช นี่เป็นไปตามคำขอของคุณ สัญญาที่ร่างขึ้นนี้ เชิญคุณตรวจสอบดูเถิด ประธานมา นี่หมายความว่าอย่างไร ข้ามาที่นี่ด้วยความจริงใจ ท่านจะไม่แม้แต่จะเหลือบมองเลยหรือ หอนจริงใจงั้นหรือ ดี นั้นก็ให้ข้าเห็นหน่อยเถอะว่าคุณมีความจริงใจมากแค่ไหนในวันนี้คุณนูโช ดูนี่สัตว์แล้วเราค่อยคุยกัน ประธานมา ข้าอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมจะดื่ม อีกอย่าง นี่เป็นเวลางาน เอาอย่างนี้เป็นอย่างไร หลังจากข้าเลิกงาน ข้าจะเชิญผู้บริหารบริษัทของท่านมาร่วมฉลองกับเรา ฟังดูเป็นอย่างไรบ้าง เรามาโฟกัสที่การเป็นหุ้นส่วนกันดีกว่า คุณนูโชคุณกำลังปฏิเสธที่จะไว้หน้าผมหรือ ประธานมา ท่านกำลังฉีกสัญญาของเราฝ่ายเดียว นั่นเป็นการละเมิดเจตนารมณ์ของข้อตกลงที่เรามีต่อกัน จิเป็นญาณแห่งข้อตกลงนั้นหรือพวกอ่อนแอเท่านั้นเลยที่เอาแต่พูดเรื่องข้อตกลง คุณนูโช เจ้าไม่ควรใส่ซื่อเกินไปนะ เจ้า อย่าได้กังวลไปเลยข้ารู้สถานการณ์ปัจจุบันเขาตระกูลชูของเจ้า อย่าหาว่าข้าไม่ให้โอกาสเจ้าก็แล้วกันส่วนเจ้าจะคว้ามันไว้ได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผลงานของเจ้าแล้วคุณนูโช เจ้าหมายความว่าอย่างไร ข้าหมายความว่าอย่างไรนะหรือคุณนูโช เราต่างก็เป็นผู้ใหญ่กันทั้งคู่เจ้ายังต้องบังคับให้ข้าพูดออกมาตรงๆอีกหรือแค่ใส่ชุดนี้แล้วจากนั้นโปท่าให้ข้าพอใจเสียหน่อยส่วนเรื่องสัญญาเจ้าอยากได้กี่ฉบับข้าก็จัดให้ได้เจ้ามีเสน่ห์ที่น่าหลงไหลจริงๆไม่แปลกใจเลยที่ไอ้เด็กสบีหาคนนั้นถึงได้หลงไหลในตัวเจ้าจนโมโหไม่ขึ้นชูยุนซีเจ้าควรคิดให้ดีเสียก่อนหากเจ้าก้าวเท้าออกจากห้องนี้ไปตระกูลชูของเจ้าจะไม่มีวันได้รับโอกาสอีกเป็นครั้งที่2สวีห้าว ที่แท้ก็เป็นเจ้าที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ ยุนซีประธานมาเป็นสหายของข้าอันที่จริงแล้วข้ามองทะลุทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเจ้ามานานแล้วเจ้าควรจะรู้ไว้ว่าส่วนหมอคงไม่ว่าจะก่อเรื่องวุ่นวายทิ้งใดก็ไม่อาจหนีพ้นฝ่ามือของพระพุทธองค์ไปได้เอาล่ะเจ้ามีทางเลือก2 ทางที่วางอยู่ตรงหน้าเจ้าทางแรกคือแต่งงานกับข้าส่วนทางที่2น่ารังเกียจ ข้าตามใจอย่างนั้นหรือเดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นเองว่าความธรรมชาติที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรอย่าลืมสิ
ที่นี่คือสำนักงานของประธานมาไม่ว่าประธานมาจะตัดสินใจทำอะไรก็ไม่ใช่ธุระของการอะไรของข้าทิ้งตอนนั้นข้าจะอัปโหลดวิดีโอว่าวิวนี้ลงบนอินเทอร์เน็ตข้าอยากรู้นักว่าจะมีใครในยุนเฉินที่ยังเต็มใจจะแต่งงานกับเจ้าอีก เจ้ามันไร้ยางอาย ประธานหมาคุณปู่ของข้ากับลุงของท่านหมาเถิงหยุนเป็นเพื่อนสนิทกันหากเขารู้ว่าท่านปฏิบัติกับข้าเช่นนี้เขาไม่มีทางปล่อยท่านไปแน่เจ้าพูดถูกในเรื่องนั้นแต่เขาเป็นเพียงอาของข้าเท่านั้นต่อให้เขารู้อย่ามาเขาก็แค่ดูด่าข้าอีกอย่างปู่ของเจ้าเสียชีวิตไปกี่ปีแล้วล่ะอาของข้าเขาจะใช้ตามหมอตระกูลเล็กก็จะร้อยยันตระกูลชูบังหรือเจ้ามันไร้ยางอายนางผู้หญิงสายเลวแกกล้าดียังไงมาถูกข้าปล่อยข้านะพรีต้องไปเถอะยิ่งเจ้าพรีตรองดังเท่าไรข้าก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้นปล่อยข้าไปแกกำลังหาที่ตายเฮ้ยเจ้าเป็นอะไรไหมข้าไม่เป็นไรไอเด็กเลือคนนี้มาจากไหนถึงกล้ามาลงมือกับข้าที่นี่ The film was รู้ไหมว่าข้าเป็นใคร translated and เจนโคโลริงทั้งหมด narrated by เป็นของตระกูล Ed ข้าข้าสามารถบดขยี้เจ้าให้ตายได้ในพริบตา มู่เฉินปล่อยเขาไปเถอะลุงของเขาเป็นบอสใหญ่ของเจิ้นกัวโลดิ้งเราไม่อาจหารไปล่วงเกินเขาได้ไอเด็กเมื่อวานซืนตอนนี้รู้หรือยังว่าข้าเป็นใครพวกเขาขอโทษข้าเดี๋ยวนี้แล้วจากนั้นเขาพลาดลอดหวังข้าไปแล้วใส่หัวไปซะเจ้ากล้าดียังไงมาอย่างผู้หญิงของข้าเจ้าควรไปถามหมาเถิงอวินนะว่าเขามีความกล้าพอจะทำแบบนั้นหรือเปล่าแกกล้าตบข้าหรือแกตายแน่ช่วยด้วยใครก็ได้เข้ามานี่พวกแกหายหัวไปไหนกันหมดไปตายกันอยู่ที่ไหนหมดวะจับมันหักแขนหักขามันวันนี้ข้าจะแสดงให้มันเห็นว่าข้าเล่นกับผู้หญิงของมันอย่างไรจับมันมู่เฉินปล่อยไปเถอะเราไม่อาจหารที่จะไปล่วงเกินเจิ้นกัวโลดิ้งได้ยินที่ผู้หญิงของแกพูดไหมในยุคสมัยนี้การสู้เป็นไม่ได้มีความหมายอะไรเลยข้าเตือนเจ้าไว้นะให้คุกเข่าขอโทษข้าเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นแล้วถ้าไม่ล่ะข้าจะบอกอะไรให้นะในโลกนี้ไม่มีใครที่ข้าไม่กล้าแต่ต้องมู่เฉินหยุดทำร้ายเขาได้แล้วอวินซีต่อให้ตอนนี้ข้าปล่อยเขาไปเจ้าคิดว่าเขาจะปล่อยเราไปงั้นหรือกับคนประเภทนี้เจ้าต้องไม่กำจัดมันให้สิ้นซากก็ต้องเหยียบให้จมดินจนกว่าจะยอมสยบเจ้าไปรอข้าที่หน้าประตูเถอะมาถึงอวินจะมาถึงในไม่ช้าเพื่อนำสัญญามาให้ด้วยตัวเองและมาขอขมากลุ่มบริษัทจูหยุนด้วยตัวเองคอยดูเถอะว่าเขาจะรับมือกับความโกรธเกรี้ยวของมาถึงอวินอย่างไรมู่เฉินเราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันแต่กลับต้องมาลงเอยในสภาพนี้ข้าใช้ชีวิตมาล้มเหลวขนาดนั้นเชียวหรือไม่เป็นไรหรอกอย่าคิดมากเลยนี่ไม่ใช่ความผิดของเจ้าฮัลโหลประธานมาครับรับทราบครับโปรดรอข้าสักครู่ข้าจะไปถึงที่นั่นในไม่ช้ามู่เฉินข้าต้องไปที่เจิ้นกัวโลดิ้งมีเอกสารบางอย่างที่ต้องรีบลงนามรอข้าอยู่ที่บ้านนะรับทราบแม่คะรีบไปทำอาหารให้ยุนซีสิแม่คะแม่ทำอะไรอยู่เลิกสั่งมู่เฉินเสียทีแม่ช่วยให้เกียรติเขาหน่อยไม่ได้หรือมู่เฉินออกไปข้างนอกกับข้าสักครู่เถอะเด็กคนนี้ไปกินดินปืนมาจากไหนแยกแยะคำแนะนำที่ดีกับเลวไม่ได้หรือไงแกถูกไอ้คนไร้ค่ามู่เฉินล้างสมองไปหมดแล้ว1,000,000,000 หยวนช่างเป็นตัวเลขที่ยิ่งใหญ่จริงๆทั้งหมดนี้ดูไม่เหมือนจริงเลยราวกับฝันไปข้าไม่เคยคิดเลยว่ากลุ่มบริษัทชูหยุนจะกลายเป็นบริษัทระดับล้านเรื่องทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับคุณใช่ไหมข้าถนัดเรื่องการต่อสู้แต่เรื่องพวกนี้ข้าจะไปรู้อะไรเจิ้นกัวโลดิ้งในตอนนี้ผูกติดอยู่กับชะตากรรมของเราอิทธิพลของหมาเถิงหยุนนั้นกว้างขวางนักเขาคงไม่ยืนดูเฉยๆให้กลุ่มบริษัทชูหยุนล้มละลายแน่หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะข้าจะเข้าไปจัดระเบียบเอกสารข้างในไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะทำเต็มที่ต่อให้ต้องพ่ายแพ้ข้าก็จะทำให้ตระกูลสวีต้องชดใช้โชคดีนะออกมารายงานต่อเจ้าแห่งเทพมีคนบนดาร์กเว็บต่างประเทศประกาศเงินรางวัล300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนอกจากนี้ยอดฝีมือจากบัญชีดำจำนวนมากได้แทรกซึมเข้ามาในชายแดนของต้าเซี่ยแล้วคนพวกนี้ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มบริษัทกุ้ยจินแห่งแคว้นซากุระ
พายุกำลังก่อตัวและลมกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆจับตาดูพวกเขาไว้ให้ดีงานเลี้ยงหลวงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเวลาของพวกมันเหลือน้อยเต็มทีหมูเฉินแกยังกล้าพูดหน้ามาที่นี่อีกหรืออะไรนะแกได้สติแล้วหรือไงแกมาเพื่อยอมจำนนต่อตระกูลสบีของเราใช่ไหมถ้าข้าไม่มาใครจะมาคอยขัดขวางเจ้าล่ะอะไรนะ กล้าขัดคำสั่งเราไอ้ลูกเขยโง่จากตระกูลชูนี่สติแตกไปอีกแล้วหรือไงมันกล้าขัดตระกูลสวีเซียวหรือช่างกล้าหาญนักพูดได้ดีข้าได้ยินมาว่าไอเด็กนี่เคยล่วงเกินตระกูลสวีมาครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้ยังจะมาหาเรื่องในที่สาธารณะอีกข้าว่าตระกูลชูคงต้องพินาศเพราะมันคราวนี้แหละไอ้คนโง่เง่ามู่เฉินเจ้าต้องลากตระกูลชู ไปสู่ความพินาศถึงจะพอใจใช่ไหมคุกเข่าลงแล้วขอโทษคุณชายสวีเดี๋ยวนี้ช่างเถอะคำขอโทษจากคนอย่างมันจะมีค่าอะไรทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบครับประการแรกในนามของตระกูลสวีแห่งสร้างจริงผมขอต้อนรับเพื่อนนนท์จากแวดวงธุรกิจหยุนเฉิงที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราเพื่อส่งเสริมการพัฒนาธุรกิจในต้าเซียและสร้างแบรนด์เชิงพาณิชย์ระดับชาติตระกูลสวีแห่งสร้างจริงภายใต้คำสั่งของเจ้าแห่งเทพมังกรจึงจัดตั้งและก่อตั้งพันธมิตรการค้าต้าเซียขึ้นเรายินดีต้อนรับทุกคนให้เข้าร่วมกับเราในการสร้างกลุ่มธุรกิจต้าเซียเพื่อบูรณาการช่องทางของเราและแบ่งปันทรัพยากรกันนี่ถือเป็นเรื่องที่วิเศษอย่างยิ่งตระกูลเฉินแห่งยุนเฉิงเห็นด้วยนั่นสิด้วยการสนับสนุนของพันธมิตรนี้ไม่เพียงแต่ตลาดจะขยายตัวแต่ช่องทางการเงินก็จะเพิ่มขึ้นด้วยข้าก็สนับสนุนเช่นกันข้าจะเข้าร่วมด้วยคนอาศัยชื่อเสียงของพยัคฆ์มาข่มขู่ผู้อื่นตระกูลชูแห่งหยุนเฉิงขอคัดค้านหมูเฉินแกนี่ใจกล้าไม่เบาแกกล้าดียังไงถึงมาพ้นเรื่องไร้สาระแบบนี้ตอนหน้าเหล่าอภิสิทธิ์ชนแห่งหยุนเฉิงทั้งหมดแกมีสิทธิ์อะไรเห็นด้วยอย่างยิ่งตระกูลฉูคิดว่าตัวเองเป็นใครกันแค่ตระกูลเล็กๆที่กำลังจะหลุดจากอันดับ2ยังกล้ามาเหาสังพวกเราอีกหรือข้าขอเสนอให้เราเตะไอ้ขยะที่มาทำลายงานนี้พร้อมกับคนในตระกูลฉูที่เหลือเอาไปจากที่นี่ไล่มันออกไปนั่นยังเบาไปสำหรับมันเราควรปิดล้อมตระกูลฉูให้สิ้นซากเพื่อไม่ให้พวกมันมีที่ยืนในหยุนเฉิงอีกยังไม่ถึงเวลาสำหรับเรื่องนั้นคุณหนูสวีทุกคนโปรดใจเย็นๆก่อนพวกเราถอนตัวออกจากกลุ่มบริษัทชูยุนไปแล้วเราไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับมู่เฉินและชูยุนซีท่านสามารถถามคุณชายสวีเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลยท่านอย่าทำปรับเปลี่ยนตอนที่เราถอนตัวจากกลุ่มบริษัทชูยุนเมื่อวานนี้ท่านชูเฉาหยางและข้าต่างก็อยู่ที่นั่นใช่ถูกต้องแล้วเป็นเรื่องจริงท่านอยากของข้าได้ออกจากกลุ่มบริษัทชูยุนไปแล้วข้าขอร้องให้พวกท่านทุกคนไว้ชีวิตพี่สาวข้าและกลุ่มบริษัทชูยุนด้วยเพราะพี่สาวข้าถูกไว้คนโง่มุจะหลอกลวงในเมื่อเป็นเช่นนั้นชูยุนซีข้าจะให้โอกาสเจ้า1 ครั้งตราบใดที่เจ้าประกาศต่อสาธารณะว่าเจ้าตัดขาดกับมู่เฉินข้าก็สามารถปล่อยวางเรื่องที่ผ่านมาได้มิฉะนั้นข้าจะเป็นคนแรกที่จัดการกลุ่มบริษัทชูหยุนให้สิ้นซากชูหยุนซีเจ้ายังจะลังเลอะไรอยู่อีกตัดสินใจเดี๋ยวนี้ถ้าเจ้ายังรอช้าอีกกลุ่มบริษัทชูหยุนต้องล้มละลายแน่ๆทันยาท่านก้าวลงจากตำแหน่งในกลุ่มบริษัทชูหยุนไปเมื่อวานแล้วบริษัทจะล้มละลายหรือไม่ก็ไม่เกี่ยวข้องกับท่านอีกต่อไปทุกคนนี่คือสามีของข้ามู่เฉินสิ่งที่เขาจะพูดคือสิ่งที่ข้าต้องการจะพูดเช่นกันชูหยุนซี่ข้าไม่เข้าใจจริงๆอะไรทำให้เจ้ามีความมั่นใจที่จะพูดแบบนั้นออกมาเจ้าควรรู้ไว้ว่าโลกธุรกิจคือสมรภูมิรบและผู้อ่อนแอไม่มีสิทธิ์มีเสียงตระกูลสวีแห่งสร้างจริงของข้าได้รวมตัวกับ4ตระกูลใหญ่เพื่อระดมทุนถึง1 ล้าน เจ้ามีอะไรมาสู้กับข้าเรื่องนั้นไม่จำเป็นต้องรบกวนคุณสวีให้เป็นกังวลหรอกวิถีแห่งสวรรค์มี50สวรรค์ใช้ไป49แต่ทุกสิ่งย่อมมีหนทางรอดเหลืออยู่บ้างข้าไม่เชื่อหรอกว่าตระกูลสวีแห่งสร้างจริงของเจ้าจะสามารถปิดฟ้าด้วยฝ่ามือเดียวได้ให้ตายสิคำพูดฟังดูแข็งกร้าวแต่จะมีประโยชน์อะไรอย่างไรก็ตามตัวประกอบเลขกอย่างตระกูลฉูของเจ้าไม่คู่ควรแม้แต่จะให้ข้าลงมือทุกท่านพวกท่านทุกคนเห็นแล้วข้าให้โอกาสนางแล้วแต่นางไม่เพียงแต่ไม่เห็นข้ายังพูดจาไร้สาระแสดงท่าทีเย่อหยิ่งและยั่วยุทั้งยังขัดขวางการดำเนินงานของการประชุมพวกท่านว่าอย่างไรเราควรจัดการเรื่องนี้อย่างไรดีไม่มีอะไรต้องหารือกันอีกคุณหนูสวีในฐานะภรรยาของเจ้าแห่งเทพกำลังนำความมั่งคั่งมาให้เราซึ่งถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับพวกเราการลังเลแม้เพียงเสี้ยววินาทีถือเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าแห่งเทพข้าขอประกาศยุติการทำธุรกิจทุกอย่างกับกลุ่มบริษัทชูหยุนถูกต้องแล้วข้าเป็นตัวแทนจากธนาคารพาณิชย์หยุนเฉิงขอยุติความร่วมมือกับกลุ่มบริษัทชูหยุนและเราจะเรียกคืนเงินกู้300 ล้านของพวกเขาคืนทันทีตระกูลเฉินแห่งหยุนเฉิงของข้าขอประกาศยุติความร่วมมือกับกลุ่มบริษัทชูหยุนไล่พวกมันออกไปขึ้นบัญชีดำตระกูลฉูซะขึ้นบัญชีดำตระกูลฉูไล่พวกมันออกไปไล่พวกมันออกไปฉูหยุนซี่เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมข้าไม่จำเป็นต้องลงมือทำอะไรเลยด้วยซ้ำเพียงแค่คำพูดเดียวของข้าก็สามารถบีบให้กลุ่มบริษัทชูหยุนล้มละลายได้ประธานมังแห่งเจิ้นเขาซิงโฮโลดมาถึงแล้วตระกูลสวีแห่งซังทิงพวกเจ้าปากดีนักหนา
นี่สินของทุนบริษัทชูยุนข้าเจ้งกัวโลดิ้งจะรับผิดชอบทั้งหมดเอง นั่นมันประธานมาแห่งเจิ้นกัวโฮลดิ้งคุณพ่อช่วยที่แท้เจิ้นกัวโฮลดิ้งคือผู้สนับสนุนกลุ่มบริษัทชูหยุนเมื่อเทพเจ้าสู้กันพวกเรานี่แหละที่ต้องเดือดร้อน ประธานมาท่านแน่ใจหรือว่าเพียงเพื่อบริษัทเล็กๆอย่างคุณบริษัทชูยุนท่านจะยอมเป็นศัตรูกับตระกูลสวีแห่งซังจิงของข้าไม่ใช่ว่าข้าจะเป็นศัตรูกับตระกูลสวีแห่งซังจิงของท่านหรอกนะแต่เป็นเพราะตระกูลสวีแห่งซังจิงของท่านต่างหากที่ปฏิเสธการทำธุรกิจอย่างสุจริตและยินกรานที่จะสร้างพันธมิตรทางการค้าเพื่อผู้ค้าพวกเจ้ากำลังเป็นศัตรูกับโลกธุรกิจทั้งหมดของตาเซียมาเถิงหยุนข้ายอมรับว่าเจิ้นกัวโฮลดิ้งของเจ้ามีอิทธิพลมากแต่ข้าขอเตือนเจ้าไว้อย่างหนึ่งอย่าเล่นกับไฟไม่งั้นจะมอดไม่ไปเสียเปล่าอย่าลืมว่าใครเป็นผู้หนุนหลังข้าอยู่ข้าไม่สนหรอกว่าใครหนุนหลังพวกเจ้าอยู่ในสายตาของข้ามีเพียงคุณมู่เท่านั้นได้มาเถิงหยุนจำคำพูดของเจ้าในวันนี้ไว้ให้ดีข้าหวังว่าในงานเลี้ยงหลวงเจ้าจะไม่นึกเสียใจภายหลังชูหยุนซี่นี่คือแสงสว่างแห่งความหวังเดียวของเจ้าข้ายอมรับว่าเจ้าได้พบผู้สนับสนุนที่ทรงพลังอย่างเจิ้นกัวโฮลดิ้งมันน่าเกรงขามจริงๆน่าเสียดายที่พวกเจ้าเองกลับอ่อนแอเกินไปการพึ่งพาเจิ้นกัวโฮลดิ้งเพียงอย่างเดียวไม่มีวันช่วยเจ้าได้หรอกคุณสวี คุณเข้าใจผิดแล้วไม่ว่าเจิ้นกัวโลดิ้งจะทรงอำนาจเพียงใดมันก็เป็นเพียงพลังภายนอกเท่านั้นไพ่ตายที่แท้จริงของข้าไม่เคยเป็นพลังภายนอกแต่คือมู่เฉินเขาเนี่ยนะก็แค่ตัวตายตัวแทนเขาจะมีอิทธิพลอะไรได้ข้าจะมีอิทธิพลหรือไม่เจ้าจะได้รู้เมื่อเห็นสิ่งนี้เอากระดาษเศษไม่กี่แผ่นมาคู่ใครกันข้าขอดูหน่อยหนังสือบริคอนสนธิการเปลี่ยนแปลงส่วนทุน1 ล้านนี่เป็นไปได้อย่างไรไม่เป็นไปไม่ได้นี่มันของปลอมพี่สาวมันกำลังโกหกพี่อยู่มันเป็นของปลอมนั่นสิมันต้องเป็นของปลอมแน่เมื่อตอนที่กลุ่มบริษัทชูหยุนถอนหุ้นไปเมื่อเช้านี้พวกเขายังไม่มีเงินทุนมากขนาดนี้เลยมันเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ในวันเดียวได้อย่างไรนั่นสิพวกเราทุกคนเป็นพยานให้ได้มู่เฉินเจ้ามันอ่อนหัดเกินไปเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าจะขู่พวกเราทุกคนที่นี่ได้แค่การพิมพ์กระดาษไม่กี่แผ่นเนี่ยนะไม่ว่ามันจะเป็นการขู่เจ้าหรือไม่ก็ตามเจ้าลองไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้อีกอย่างบันทึกการตรวจสอบเงินทุนของธนาคารไม่สามารถปลอมแปลงได้นี่ใบรับรองการตรวจสอบนี้เป็นของแท้มือถือของฉันก็ตรวจสอบได้เหมือนกันคุณบริษัทชูยุนต้องประกาศการปรับโครงสร้างทางการเงินไปเมื่อวานนี้ว่าไงสวีอิงเสวียคราวนี้เจ้ายังจะเล่นงานข้าตามใจชอบได้อีกไหมมู่เฉินเลิกทำตัวอวดเก่งเสียที1 ล้านหยวนไม่ใช่แค่10,000การระดมเงินทุน1 ล้านหยวนในเวลาซานนเส้นนี้หากมองไปทั่วแวดวงธุรกิจของต้าเซียนอกจากหมาเถิงยุนแล้วข้าก็นึกไม่ออกว่าจะมีคนที่2อย่างไรก็ตามไม่ว่าหมาเถิงยุนจะส่งพลังแค่ไหนเมื่อพิจารณาจากขนาดของเจิ้นกัวโฮลดิ้งการระดมเงิน1 ล้านหยวนก็ถือเป็นขีดจำกัดของพวกเขาแล้วแต่เบื้องหลังของข้าคือโลกธุรกิจทั้งหมดของต้าเซียเงินทุนเริ่มต้นมีมากกว่า1 ล้านหยวนและจะมีเงินทุนไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้ดังนั้นถ้าข้าต้องการให้กลุ่มบริษัทชูหยุนล้มละลายใครจะหยุดข้าได้อย่าเพิ่งพูดเร็วไปนักเลยเดี๋ยวลมพัดมาลิ้นเจ้าอาจจะขาดเอาได้ข้าแนะนำให้เจ้าหยุดเสียแต่ตอนนี้นี่เป็นทางรอดเดียวสำหรับตระกูลสวีแห่งสร้างจริงของเจ้ามู่เฉินเจ้าจะถอยตอนนี้เลยไหมทุกท่านในฐานะผู้นำพันธมิตรการค้าสวีข้าขอออกคำสั่งเราจะระดมเงิน1 ล้านหยวนเดี๋ยวนี้เพื่อฉีกถึงกลุ่มบริษัทชูหยุนทุกคนคิดว่าอย่างไรข้าขอแนะนำให้พวกท่านทุกคนรีบแสดงจุดยืนโดยเร็วยิ่งลงทุนมากยิ่งได้มากยังในนี้ก็เป็นเคชันเท่านั้นนอกจากนี้ข้ายังมีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบข้าได้เชิญประธานของมอร์แกนอินเตอร์เนชั่นแนลเจ้าหญิงแห่งอินเดียและคุณโซสุเกะคิตาฮาระแห่งซอฟแบงก์คอร์ปอเรชั่นในประเทศซากุระให้เข้าร่วมกับพันธมิตรของเรามหาเศรษฐีอันดับ1ของโลกกำลังจะมาถึงในไม่ช้าแล้วพวกเราจะรออะไรกันอยู่ฉันจะสมทบ100 ล้าน100 ล้านเจ้ากำลังพยายามไล่ขอทานอยู่หรือไงการลงทุนเริ่มต้นที่ขั้นต่ำ1,000 ล้านถ้าใครพยายามจะทำให้ข้าผิดหวังในเวลาแบบนี้ข้าจะเป็นคนแรกที่ทำลายพวกมันนั้นท่านจะลง1,000 ล้านในนามของธนาคารพาณิชย์หยุนเฉิงข้าขออนุมัติเป็นกรณีพิเศษเงินกู้สินเชื่อ 2,000 ล้านสำหรับพันธมิตรสู่เอาละมู่เฉินคราวนี้เจ้าเห็นพลังดึงดูดของพันธมิตรสวีของข้าหรือยังแม้แต่กองขนหารมหาศาลก็ไม่อาจสั่นคลอนขุนเขาไทสานได้ยังไม่พออีกหรือนั้นเพิ่มค่าเข้าไปด้วยคนบริษัทของข้ากำลังอาชีพ500 ล้านเข้าสู่พันธมิตรการค้าตระกูลสวีโซสุเกะคิตาฮาระกลุ่มการเงินชั้นนำของประเทศซากุระนั่นไม่ใช่ประธานของซอฟแบงก์คอร์ปอเรชั่นหรอกหรือใช่แล้วซอฟแบงก์คอร์ปอเรชั่น
นั่นมันบริษัทระดับยูนิคอร์นในโลกการลงทุนเลยนะ ไม่นึกเลยว่าที่คุณสวีพูดจะเป็นเรื่องจริง แม้แต่มหาเศรษฐีระดับท็อปก็ยังเข้าร่วมพันธมิตรนี้ กลุ่มบริษัทชูหยุนจบสิ้นแล้ว ยินดีต้อนรับประธานทิตาฮาระขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอันยิ่งใหญ่เชิญด้านในเลยครับ คุณสวีทำใจดีเกินไปแล้วในฐานะภรรยาของเจ้าแห่งเทพการได้รับใช้ท่านถือเป็นเกียรติของข้า สมคบคิดกับทุนต่างชาติ โดยหวังจะผูกขาดโลกธุรกิจในต้าซี่ของเรา และสั่นคลอนหลักฐานของประเทศเลยหรือสวีอิงเสวียตระกูลสวีแห่งสร้างจริงของเจ้าคิดว่าตัวเองมีกี่ชีวิตกัน เราควรทำอย่างไรดี ไม่ต้องห่วงนั่งดูการแสดงไปเงียบๆก็พอ ชูหยุนซี่ เจ้าเห็นแล้วใช่ไหม นี่คือช่องว่างระหว่างเจ้ากับข้า ถ้าเจ้าไม่มีไพ่ตายใบอื่นแล้ว ข้าก็จะกลืนกินเจ้าเสีย ข้าไม่คิดเลยว่าตระกูลสวีแห่งสร้างจริงของเจ้าจะมีอิทธิพลมหาศาลขนาดนี้ เราแพ้แล้ว ไม่ต้องห่วงข้าคือไพ่ตายที่ใหญ่ที่สุดของเจ้า พอได้แล้ว มู่เฉิน นี่มันเวลาอะไรแล้ว เจ้ายังจะมาพ่นเรื่องไร้สาระอะไรอยู่อีก ตระกูลชูที่กำลังไปได้สวยของข้าต้องมาแตกแยกเพราะเจ้า แค่นี้มันยังไม่น่าสมเพชพออีกหรือไง คุณหนูสวี ในนามของตระกูลชูแห่งยุนเฉิงผมกำลังลงเงิน 1,000 ล้านเพื่อสนับสนุนการเติบโตของพันธมิตรตระกูลสวี ชูหยุนซี่ เงินของครอบครัวเจ้า ถูกลงทุนในพันธมิตรของข้าจนหมดสิ้นแล้ว รสชาติของการถูกทุกคนทอดทิ้ง มันรู้สึกแย่มากใช่ไหม เจ้า ท่านย่าท่านก็อายุมากขนาดนี้แล้ว หยุดลงทุนเถอะอย่าเอาเงินทำศพของท่านมาทิ้งกับเรื่องนี้เลย ประธานโมแกนอินเตอร์เนชั่นแนลและเจ้าหญิงแห่งอินเดียมาถึงแล้ว สวีอิงเสวียรอยยิ้มของเจ้ากำลังจะหายไปแล้ว ช่างโอหังไร้ยางอายจริงๆ มู่เฉิน เจ้ามันไร้ยางอายสิ้นดี เจ้ากำลังเพ้อเจ้ออะไรอยู่ นั่นคือแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญโดยคุณหนูสวี มันเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ ในนามของบริษัทในเครือข่ายของข้าขออาชีพ1,000,000,000 ดอลลาร์สหรัฐเข้าสู่กลุ่มบริษัทชูหยุน และในส่วนตัวข้าขอสมทบทุน เพิ่มอีก1,000,000,000 ดอลลาร์ให้แก่กลุ่มบริษัทชูหยุน คุณมู่เฉินทุกอย่างในเจนโคโฮลดิ้งของข้าเป็นของท่านเพียงแค่ท่านอดว่าและบอกข้ามาว่าท่านต้องการเท่าไหร่ เรื่องนี้มันเป็นไปได้ยังไง ทำไมพวกเขาถึงต้องคำนับไอเด็กเมื่อวันซืนอย่างมู่เฉินด้วย ไม่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ พวกเขาต้องจำคนผิดแน่พี่สาวบอกพวกเขาไปสิ พวกเขารับคำเชิญจากเจ้ามาไม่ใช่หรือ ข้าคือสวีอิงเสวียแห่งตระกูลสวีแห่งสร้างจริง ภรรยาของเจ้าแห่งเทพ พวกเจ้าทั้ง3คนจำคนผิดหรือเปล่า เราไม่ได้เชิญเรามาที่นี่เพื่อแสดงความเคารพต่อมู่เฉินโดยเฉพาะ การได้รับใช้มู่เฉิน คือเกียรติสูงสุดในชีวิตของข้า พอได้แล้ว พวกเจ้าทุกคนลุกขึ้นได้ข้าไม่ชอบติดค้างบุญคุณใครสวีอิงเสวียข้าเตือนเจ้าแล้ว อย่าพูดอะไรเร็วเกินไปนัก อย่าปล่อยให้ความเขลาของเจ้า มาท้าทายขีดจำกัดของข้า มู่เฉิน อย่าเพิ่งลำพองใจไป เรื่องมันยังไม่จบ พวกเจ้า2 คน ข้าต้องการให้พวกเจ้าถอนทุนคืนเดี๋ยวนี้ อย่าเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ อย่าลืม ว่าใครหนุนหลังข้าอยู่ นั่นไม่เกี่ยวกันข้าไม่สนหรอกว่าใครจะหนุนหลังเจ้าอยู่ไม่มีใครเทียบได้กับตำแหน่งที่มู่เฉินมีอยู่ในใจข้า มู่เฉินเป็นแขกผู้มีเกียรติของตระกูลเรา การได้รับใช้เขาคือเกียรติของข้า ได้ดีมากทุกคน คอยดูงานเลี้ยงหลวงในวันพรุ่งนี้เถอะ แล้วพวกเจ้าจะต้องเผชิญกับความพิโรธของเจ้าแห่งเทพ ไปกันเถอะ เดี๋ยว มู่เฉิน เจ้าหมายความว่าอย่างไร อย่าได้ใจไปนักเลย เวลาเจ้าทำอะไร เจ้าไม่อาจเริ่มด้วยความยิ่งใหญ่แล้วจบลงแบบเหี่ยวเฉาได้ เรื่องของพวกเจ้าอาจจะจบลงแล้ว แต่เรื่องของข้าเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เจ้าพูดเรื่องอะไร อะไรนะ เฟย มู่เฉิน พันธมิตรสวีของข้าถูกปิดผนึก และบัญชีของเราถูกอายัด นี่เป็นฝีมือเจ้าใช่ไหม สวีอิงเสวียข้าบอกเจ้าแล้ว ข้าคือไพ่ตายที่ใหญ่ที่สุดของตัวข้าเอง ข้าเตือนเจ้าแล้ว แต่เจ้าก็ไม่ยอมฟัง ต่อให้ไม่มีพวกเขา วันนี้ตระกูลสวีของเจ้าก็จะพินาศอยู่ดี ข้าจบสิ้นแล้วงั้นหรือ มู่เฉิน มาคอยดูกัน ว่าใครกันแน่ที่จบสิ้น ในงานเลี้ยงหลวงวันพรุ่งนี้ ไปกันเถอะ คุณสวี คุณจะไปไม่ได้นะ ข้าเพิ่งเช็คโทรศัพท์และกลุ่มบริษัทสวีของคุณกำลังถูกตรวจสอบเรื่องการระดมทุนผิดกฎหมาย แล้วพวกเราจะทำอย่างไรกับเงินที่ลงทุนไป นั่นสิคุณสวี ข้าเพิ่งได้รับสายจากสำนักงานใหญ่ บอกว่าเงินกู้สินเชื่อ 2,000 ล้านของฉัน ไม่ได้ทำตามขั้นตอนทางการค้าที่ถูกต้อง พวกเขาเรียกร้องให้ข้าเรียกคืนจากคุณเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นข้าต้องติดคุก คุณชายสวี คุณหนูสวี เงิน 1,000 ล้านที่ผมลงทุนไปคือเงินเก็บทั้งชีวิตของผม เงินก้อนนั้นคือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของข้า กว่าจะหาเงินก้อนนั้นมาได้ ข้าถึงกับต้องจำนองคฤหาสน์เก่าของตระกูลชูเลยนะ เจ้าต้องคืนเงินให้ข้าเดี๋ยวนี้ ใส่หัวไป ทุกคนหุบปากให้หมด พวกเจ้าคิดจะก่อกบฏหรือไง ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย งานเลี้ยงหลวงมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อเจ้าแห่งเทพมังกรโดยตรง ข้าจะแจ้งให้ท่านทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าขอเอาชื่อเสียงของตระกูลสวีแห่งซานจริงเป็นประกันว่า เราจะแก้ไขเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ถ้าใครใจร้อน และไม่มีที่ระบายความโกรธ ก็จงไปทวงถามเอาจากเขาผู้นั้น ถ้าไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลัง พันธมิตรสวีของเราจะถูกทางการปิดผนึกได้อย่างไร นั่นสิ ทั้งหมดเป็นความผิดของลูกเขยไร้ค่าในตระกูลชูคนนั้น มู่เฉิน ไอ้สารเลว เอาเงินข้าคืนมา บลาดนัด
พวกเจ้าไม่มีความละอายใจเลยหรือโลกธุรกิจของมันสนับสนุนพวกเจ้าลงทุนเงินนั้นไปด้วยความสมัครใจของตัวเองถ้าใครในที่นี้แปลกกว่าเรื่องอย่ามาโทษข้าที่ไร้ความปราณี ข้าไม่สน วันนี้ข้าจะยอมแลกทุกอย่าง มู่เฉิน ถ้าเจ้าไม่คืนเงิน1,000 ล้านให้ข้าในวันนี้ ข้าจะตายให้เจ้าดูตรงนี้แหละ ท่านย่าข้าเตือนท่านไปก่อนหน้านี้แล้ว การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ท่านก็ไม่ยอมฟัง เมื่อท่านไปถึงปอโลกท่านจะเอาหน้าไปพบผู้นำตระกูลคนเก่าได้อย่างไร ไม่ต้องห้ามเธอ ปล่อยให้เธอตายไป ไปกันเถอะ คารวะเจ้าแห่งเทพมังกร รายงานเจ้าแห่งเทพ นักฆ่าจากบัญชีดำหลายพันคนถูกส่งตัวมา ประเทศโดยรอบนำโดยแคว้นซากุระกำลังระดมพล โดยมีเจตนาที่จะข้ามพรมแดนเข้ามาลุกลาน กองทัพทั้ง 4 ภายในเขตมังกร เขตสงครามหลักทั้ง 9 และหน่วยงานทั้ง 72 แห่งได้รวมพลเสร็จสิ้นแล้ว รอรับคำสั่งจากท่านเจ้าแห่งเทพ ส่งคำสั่งลงไป เขตสงครามหลักทั้ง 9 ให้เตรียมพร้อมรบระดับ 1 กองกำลังทั้ง 4 แห่งมังกรให้คุ้มกันเขตเมืองหลวง ระหว่างงานเลี้ยงหลวง หน่วยงานทั้ง 72 แห่งจะรวมกับข้าในการกวาดล้างนักฆ่าภายในพรมแดนของเรา อย่าให้รอดไปได้แม้แต่คนเดียว ต้องมั่นใจว่าพวกมันถูกทำลายจนสิ้นซาก เข้าใจแล้ว ไอ้มู่เฉินนั่น มันกล้าแทงข้างหลังข้า The น่า film รั was งเกียจจริง translated ๆ มันทำให้ข้า and โกรธจนสั่นไปหมด narrated by M. เจ้าแห่งเทพ ท่านมาถึงเมื่อไหร่หรือ มีอะไรหรือเจ้าถูกรังแกมาหรือ เจ้าแห่งเทพ ข้าไม่ได้รับความไม่เป็นธรรมหรอก ข้าเพียงแต่รู้สึกว่าข้าได้นำความอับอายมาสู่ท่าน ข้ารู้ทุกอย่าง เจ้าแห่งเทพ แล้วทำไมท่านไม่ฆ่ามันทิ้งเสียล่ะ ไอ้มู่เฉินนั่น มันน่ารังเกียจจริง เขาเป็นทีมตัวประกอบเล็กๆเขาไม่คุ้มค่าที่จะเสียเวลาด้วยอย่างไรก็ตามมันบังอาจล่วงเกินสตรีของข้าครั้งแล้วถึงเวลาสำคัญเขาแล้วไปจัดการข้าเขาซะผมเจ้าแห่งเทพไอ้มู่เฉินนั้นฝีมือไม่เลวเลยแม้แต่ข้าก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันพวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญที่ข้าจ้างมาพาพวกเขาไปด้วยและเอาสิ่งนี้ไปด้วยรับซะเจ้าแห่งเทพวางใจเถิดข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนส่วนไอ้มู่เฉินนั้นข้าจะฝังมันด้วยรูปผลเองพรุ่งนี้คืองานเลี้ยงหลวงมู่เฉินถึงแม้สุบิหาจะฆ่าเจ้าไม่ได้แต่มันก็น่าจะขัดขวางแผนการของเจ้าได้บ้างและต้องสูญเสียพลังไปมหาศาลทำไมสวีหาวถึงขอพบเจ้าดึกขนาดนี้ มู่เฉินข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องมาวันนี้คือวันจะมาแข่งของเจ้า เจ้าคาดหวังจะชนะด้วยเศษสวะพวกนี้หรือ พวกมันล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เจ้าแห่งเทพสรรหามาปีหน้าในเวลานี้จะเป็นวันครบรอบวันตายของเจ้า ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าประเทศซากุระจะแทรกซึมเข้ามาได้รวดเร็วขนาดนี้ วันนี้ข้าไม่มีวันปล่อยให้เจ้ามีชีวิตรอดไปได้แน่ จัดการมัน สมคบคิดกับศัตรูต่างชาติ เจ้าจะต้องถูกตั้งข้อหากบฏ อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้นี่มันคือมันตลาดที่คุบแน่นเนื้อขอบเขตสัมผัสเทพเจ้าคือเจ้าแห่งเทพมังกร มารู้ตัวตอนนี้ ไม่สายไปหน่อยหรือ เป็นไปไม่ได้หากเจ้าคือเจ้าแห่งเทพมังกรแล้วคนที่อยู่ในตระกูลสบีของข้าคือใคร เขาเป็นเพียงตัวล่อเท่านั้น ไม่นี่ไม่ใช่เรื่องจริงจบสิ้นแล้วตระกูลสบีจบสิ้นแล้วอย่างสมบูรณ์ เจ้าคิดจะปิดบังข้าไปอีกนานแค่ไหนกัน เจ้าแห่งเทพมังกร ข้าไม่เคยคิดจะปิดบังเจ้า พรุ่งนี้ในงานเลี้ยงหลวง ข้าจะประกาศให้คนทั้งโลกได้รับรู้ ว่าเจ้าคือสตรีของเจ้าแห่งเทพ ๆ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง คุณชายสวีพ้นขีดอันตรายแล้วแต่เขามีอาการบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะเขายังคงเพิกแข็งอยู่ข้าเองก็จุดปัญญาเช่นกันจบสิ้นแล้วทุกอย่างจบสิ้นแล้วไม่นี่ต้องไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วคนอื่นนนล่ะ นอกจากคุณชายสวีแล้วคนอื่นๆไม่มีใครรอดชีวิตเลย ให้ตายเถอะ ฉูหยุนซี่ มู่เฉิน หากเจ้าคิดจะตีสุนัขก็ต้องดูให้ดีเสียก่อนว่าใครเป็นเจ้าของมัน พวกเจ้า2 คนทำเกินไปแล้ว เราควรจะให้เจ้าแห่งเทพทราบหรือไม่ อย่าได้บังอาจมารบกวนแผนการของเจ้าแห่งเทพ เพียงเพราะเรื่องไร้สาระพวกนี้ นี่แค่นี้ ข้าจะสะสางกับพวกมัน ให้สะสมในงานเลี้ยงหลวง ใช่
ท่านประธานเช้าข้าได้ยินมาว่าเจ้าไปรักษาตัวที่ต่างประเทศมางั้นหรือ นาวลิงหลวงเดชสะเทียนไปทั้งโลกต่อให้ต้องพลันมาข้าก็จะคลานมาที่นี่จริงแท้แน่นอนได้ยินกิตติศัพท์ของเจ้าแห่งเทพมังกรมานานวันนี้ข้าจึงมีโอกาสได้มาเห็นบารมีของเจ้าแห่งเทพด้วยตาตนเอง เหตุใดตระกูลชูแห่งยุนเฉิงถึงต้องมานั่งแยกโตวกันเช่นนี้ เจ้าไม่รู้หรือไงตระกูลชูแตกแยกกันแล้วชูยุนซี่กับสามีปัญญาอ่อนของนางบางอาจล้มกันตระกูลสวีแห่งซังจิงแต่พวกเขายังกล้าโผล่หน้ามาที่นี่อีก ฟังพวกเขาสิ ช่างเป็นความอัปยศของตระกูลจริงๆ ชูหยุนสีเจ้าไม่รู้สึกละอายใจบ้างหรือที่ทำให้พวกเราต้องทุกข์ทรมานมามากพอแล้ว เจ้ามาที่นี่เพื่อเป็นตัวตลกหรือไง ข้ายืนหยัดอย่างมั่นคงและกระทำการด้วยความซื่อตรงมโนธรรมของข้าบริสุทธิ์ทำไมข้าจะไม่กล้ามาส่วนท่านธัญญาท่านต่างหากที่ขาดความจงรักภักดีต่อครอบครัว พอได้แล้วอย่าไร้นางก็เป็นยาของเจ้านางเป็นแม่ของข้า เงียบข้าไม่มีลูกชายอย่างแกพี่ใหญ่หากพี่ยังเห็นข้าเป็นแม่ พี่ก็ควรตัดขาดกับนางเด็กในระคุณคนนี้เสียมายืนอยู่ข้างพวกเรามิฉะนั้นก็พาลูกชายตัวดีของแกสายหัวออกไปจากที่นี่ซะเพื่อที่ว่าเวลาสายฟ้าฟาดลงมามันจะได้ไม่มาโดนพวกเราด้วย ธัญญาเห็นแก่สายเลือดของเราข้าขอเตือนท่านไว้คำหนึ่ง The film was ท่านเลือกข้างผิดแล้ว translated and การหันหลังกลับตอนนี้ narrated by M. ยังคงเป็นไปได้ Blue County Drew ชูยุนซี่ทั้งตระกูลของเจ้ากำลังโดนหาที่ตายและยังจะดึงพวกเราลงเหวไปด้วยอีกหรือ ชูยุนซี่ เจ้าช่างกล้านักข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะกล้าโผล่หัวมาในงานเลี้ยงหลวงแห่งนี้ เจ้าคิดว่าตระกูลสวีแห่งสร้างจริงทำมาจากดินโคลนหรืออย่างไร จบสิ้นแล้วตระกูลสบีจบสิ้นแล้วตัวตายตัวแทนเขาไม่ใช่ตัวตายตัวแทนเจ้าแห่งเทพเจ้าแห่งเทพเขาคือเจ้าแห่งเทพ นั่นไม่ใช่สวีเฮาแห่งตระกูลสวีหรอกหรือเมื่อวานเขายังดูละลิกะลี่อยู่เลยวันนี้ทำไมถึงกลายเป็นสภาพเช่นนี้ไปได้ คุณหนูสวี เกิดอะไรขึ้นกับคุณชายสวีหรือ เกิดอะไรขึ้น เรื่องนั้นเจ้าคงต้องไปถามนางเอง เมื่อวานเขายังปกติดีอยู่เลย เขาออกไปข้างนอกเพียงคู่เดียวแล้วก็กลับมาในสภาพนี้ ผู้ที่กระทำความอายุติธรรมมากมายย่อมนำพาหายน้ำมาสู่ตนเอง บางทีนี่อาจเป็นผลกรรมจากการกระทำชั่วร้ายของคุณชายสวี เวรกรรมตามทันเขาแล้วสินะเวรกรรมตามสนองชูยุนซี่เจ้าไม่จำเป็นต้องดีใจไป อีกไม่นานก็จะถึงคราวของครอบครัวเจ้าบ้างอย่างไรก็ตามข้ายังพอจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งเพียงแค่เจ้าแต่งงานกับสวีเฮาน้องชายของข้าและปฏิบัติเขาไปตลอดชีวิตเพื่อชดใช้ความผิดของเจ้าข้าจะไว้ชีวิตครอบครัวของเจ้ามิเช่นนั้นทั้งครอบครัวของเจ้าจะต้องพบกับจุดจบอย่างแน่นอน อะไรทำให้เจ้ามั่นใจนัก ว่าเจ้าแห่งเทพ จะเข้าข้างตระกูลสวีแห่งสร้างจริง ข้าไม่รังเกียจที่จะบอกเจ้าหรอกนะข้าเป็นผู้หญิงของเจ้าแห่งเทพมานานแล้ว เจ้าแห่งเทพได้ให้คำมั่นกับข้าไว้ว่าในงานเลี้ยงหลวงวันนี้เขาจะประกาศให้โลกได้รับรู้ว่าข้าสวีอิงเสวียคือภรรยาของเจ้าแห่งเทพมีข่าวลือหนาหูมานานแล้วว่าสวีอิงเสวียคือผู้หญิงของเจ้าแห่งเทพไม่คิดเลยว่าจะเป็นเรื่องจริง ไม่แปลกใจเลยที่ตระกูลสวีแห่งซังจิงได้รับความโปรดปรานจากเจ้าแห่งเทพที่นี้ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองแม่คะแม่ได้ยินไหมรอบนี้ระหว่างเดิมพันถูกข้างแล้ว พี่อิงเสวียมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะอันที่จริงเมื่อไม่กี่วันก่อนคุณสายสวีได้มาขอแต่งงานกับข้ายินดีที่จะแต่งงานกับสวีเฮาและจะดูแลเขาไปตลอดชีวิตเจ้าช่างเป็นคนฉลาดหลาแหลมจริงๆดีกว่าพี่สาวเนรคุณของเจ้าคนนั้นมากนักดีมากข้ารับน้ำใจของเจ้าไว้ชูยุนซี่เจ้าหัวเราะอะไร ไม่มีอะไร ข้าแค่รู้สึกว่ามันบังเอิญเกินไป คนของข้าสัญญาไว้แล้วว่า ในงานเลี้ยงหลวงวันนี้ เขาจะประกาศให้โลกได้รับรู้ว่าข้าฉูหยุนซีคือภรรยาที่แท้จริงของเจ้าแห่งเทพ ชูยุนซี่เจ้ามันโง่เขลาจริงๆ เจ้าเชื่อคำพูดของคนสติไม่ดีงั้นหรือมันก็เป็นแค่ตัวตายตัวแทนเท่านั้นว่าแต่ทำไมมู่เฉินถึงยังไม่มาอีกหรือว่ามันกลัวจนหนีหัวสู้หัวซุนไปแล้ว ถ้าข้าไม่มา งานเลี้ยงหลวงนี้ก็ควรจะถูกยกเลิกไปเสีย มู่เฉินเจ้าช่างบังอาจนักที่กล้าแสดงความไม่เคารพต่อเจ้าแห่งเทพมังกรต่อหน้าตระกูลใหญ่โตมากมายเช่นนี้เจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม มู่เฉินใครอนุญาตให้แกเข้ามาสายหัวออกไปเดี๋ยวนี้ แกไม่ดู สภาพตัวเองบ้างหรือว่าที่นี่เป็นสถานที่แบบไหน ที่นี่ใช่ที่ของแกหรือไง ไม่นึกเลยว่าคนอย่างเจ้าจะเข้ามาได้ ระดับของงานเลี้ยงหลวงนี้จำเป็นต้องปรับปรุงจริง โอหังมู่เฉินแต่เดิมข้าตั้งใจไว้ว่าจะจัดการเจ้าหลังจากจบงานเลี้ยงหลวงในเมื่อเจ้าอยากลนหาที่ตายก็อย่าได้โทษข้าเลยทหารออกตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพประหารมันเสียสวรรค์ตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพถูกนำออกมาจอริงลิงด้วยลูกเขยตระกูลฉูไม่รอดแน่ จริงด้วยข้าได้ยินมาว่าลูกเขยของตระกูลชูคนนี้ไม่ใช่คุณโมแล้วข้าว่านั่นก็ช่วยเจ้าไม่ได้หรอคิดจะต่อกรกับคุณอุศวีนั่นไม่ใช่การโดนหาที่ตายหรอกหรือ ตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพมาถึงแล้ว มาดูกันว่าใครจะกล้าขยับ ทำไมถึงมีตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพ2 อัน จริงแท้แน่นอน
ไม่แปลกใจเลยที่ตระกูลชูถึงได้กดทีนะ มันก็แค่การอาศัยบุญเก่าของท่านผู้อาวุโสชูที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อประทังชีวิตไปวันต่อมาดูกันสิว่าเจ้าจะอวดดีไปได้อีกนานแค่ไหน นั่นยังดีกว่าเจ้าที่เดินอวดเบ่งด้วยตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพปลอม มู่เฉินอย่ามาพ่นเรื่องไร้สาระที่นี่ตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพของข้านี้ได้รับพระราชทานมากับมือ โดยเจ้าแห่งเทพมันจะเป็นของปลอมได้อย่างไร ในทางกลับกันอันของเจ้านั่นน่ะไม่รู้ที่มาที่ไป ๆเราจะได้รู้กันว่าจริงหรือปลอมด้วยการทดสอบเพียงครั้งเดียวทุกคนที่นี่คงทราบดีว่าตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพล้อมขึ้นจากเศษซากของดาบสังหารมังกรและยังทำจากอุกกาบาตนอกโลกความแข็งแกร่งและความทนทานของมันเหนือกว่าโลหะทั่วไปมากนักทุกคนดูให้ดี แตกสลายมันแตกสลายไปแล้ว จริงด้วยหรือว่าของที่กำลังสวีถืออยู่จะเป็นของปลอม เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแตกสลาย เจ้าเป็นคนทำลายมัน เจ้าจบสิ้นแล้ว การทำลายตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพเป็นความผิดสถานหนักที่จะทำให้ทั้งตระกูลของเจ้าต้องพินาศ ๆสวีอิงเสวียเจ้ายังมองไม่เห็นชัดอีกหรือสถานะสูงส่งที่เจ้าอ้างทั้งหมดนั้นเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงข้าแนะนำว่าอย่าดื้อรั้นต่อไปเลยสารภาพความผิดของเจ้ามาตามตรงบางทีข้าอาจจะยังพอเมตตาให้ตระกูลสวีแห่งสร้างจริงได้มีทางรอด ขู่ข้าหรือ มู่เฉิน วิธีของเจ้ามันก็ฉลาดดี แต่การแสดงของเจ้ามันช่างงุ่มง่ามเหลือเกิน อะไรนะ เจ้ากำลังพยายามหาทางรอดจากข้า ก่อนที่เจ้าแห่งเทพจะเสด็จมางั้นหรือ อย่าได้ฝันไปเลย ใครก็ได้ คุมตัวทั้งสองคนออกไป แล้วรอรับการตัดสินจากเจ้าแห่งเทพ ยากจะช่วยคนที่ตั้งใจจะตาย ถอยไป ชูยุนซีการทำลายตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพเป็นความที่โทษประหารที่จะทำให้ทั้งตระกูลเดือดร้อนในเวลาเช่นนี้เจ้ายังจะยึดติดกับตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพของตระกูลชูอยู่อีกเพื่อปกป้องสามีปัญญาอ่อนของเจ้าคนนี้เจ้าอยากให้ตระกูลของเราพินาศหมดหรือไง ไม่ต้องลำบากแทนข้าหรอกท่านอาที่สองตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพเป็นของข้าหากท้องฟ้าถล่มลงมาครอบครัวเราจะแบกรับมันไว้เอง เจ้าพูดง่ายเหลือเกินนะ หากเจ้ายังทำตัวเช่นนี้ต่อไป เจ้าจะทำร้ายทั้งตัวเองและผู้อื่น และท้ายที่สุดจะทำให้ทั้งตระกูลของเราต้องเดือดร้อน ท่านหญิงเฟิงอูมาถึงแล้ว ทุกคนมากันครบแล้วครับดำเนินการต่อรับทราบวางใจเถิดท่านเจ้าแห่งเทพทุกอย่างพร้อมแล้วข้าเตรียมการสำหรับวันนี้มา3 ปีเต็มข้ารับประกันว่าแม้แต่แมลงวันสักทุกก้อนหนีไปไม่ได้นาลิงหลวงถึงเวลาที่ข้าจะต้องขึ้นเวทีแล้ว ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ตลอด3 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่เจ้าแห่งเทพมังกรปรากฏตัวต่อสาธารณะครั้งสุดท้าย มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นตาเซียของเราต้องเดินบนน้ำแข็งบางๆมาตลอดโชคดีที่เรื่องทั้งหมดนี้จบลงแล้ว เราได้รอคอยวันนี้มานาน วันที่เจ้าแห่งเทพมังกรจะกลับมาปกครองตาเซีย บัดนี้เจ้าแห่งเทพมังกรได้มาถึงแล้ว บัดนี้ ขอเชิญเจ้าแห่งเทพขึ้นบนเวที เจ้าแห่งเทพจะเสด็จมาจอริงลิงหรือ เขาเพิ่งจะอายุ20เองนะ เขาต้องสง่างามมากแน่ๆ เขาคือไอดอลของข้า เบาเสียงหน่อย อย่าได้รบกวนการเสด็จมาของเจ้าแห่งเทพ มูเฉินเจ้าเสียสติไปแล้วหรือหยุดเขาไว้ มู่เฉินหน้าขันสิ้นดี ก็แค่ตัวปลอม เจ้าคิดจอริงลิงหรือว่าเจ้าจะสามารถสวมรอย เป็นเจ้าแห่งเทพได้ ใครกันแน่ที่เป็นตัวปลอม เราจะได้รู้กันในทันที ยินดีต้อนรับเจ้าแห่งเทพ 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 เจ้าแห่งเทพ นั่นเขา เจ้าบังอาจนัก แอบอ้างเป็นเจ้าแห่งเทพ และทำลายตราคำสั่งเจ้าแห่งเทพ ลินมูผู้ตายบังคับบัญชาของท่านขอแสดงความเคารพต่อเจ้าแห่งเทพ เฟิงอูผู้บัญชาการองคลักษ์มังกรศักดิ์สิทธิ์ ขอน้อมเคารพเจ้าแห่งเทพ ไม่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เขาคือเจ้าแห่งเทพนั้นหรือ นี่ต้องเป็นภาพหลอนแน่ๆ เขาจะเป็นเจ้าแห่งเทพได้อย่างไร แล้วหลินมู่เขา จบสิ้นแล้ว ทุกอย่างจบสิ้นแล้วตระกูลสบีจบสิ้นแล้ว ไม่ นี่ไม่จริง เขาจะเป็นไอดอลของข้าได้อย่างไร เจ้าแห่งเทพมังกร พวกเราทำอะไรลงไป ถึงได้ดูหมิ่นและล่วงเกิน ท่านเจ้าแห่งเทพสำและสำเล่า พวกเราตระกูลชูเลือกข้างผิดไปแล้วจริงๆน้องเคยของข้าคือเจ้าแห่งเทพทีนี้มาดูกันว่าใครจะกล้ารังแกใคร ยอดเยี่ยม ข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหม สายตาในการมองคนของลูกสาวข้า มันถูกต้องมาโดยตลอดไม่ใช่หรือ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะตาแก่นั้นถ้าลูกสาวเราไม่ดึงดันเจ้าคงเหมือนกับพวกมันนั่นแหละ อย่างไรก็ตาม ข้าก็ยังเป็นแม่ยายของเจ้าแห่งเทพ มาดูกันว่าใครจะกล้าดูถูกข้าอีก ข้ารู้ข้าได้กระทำความผิดมหันต์ข้าทำไปเพราะว่าและก็อาชญากรรมที่ร้ายแรงวันนี้ข้าได้พบดาบสังหารมังกรแล้วข้าขอให้เจ้าแห่งเทพโปรดเด็ดหัวข้าและปล่อยให้ข้าชดใช้ความผิดของข้าเถิด การที่เจ้ากลับตัวกลับใจจากความผิดพลาดทำให้ข้ารู้สึกสบายใจขึ้นบ้าง ได้ซะ เจ้าซุ่มโจมตีข้าบนแท่นผนึกสวรรค์เมื่อ3 ปีก่อน
เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าจะโดนหลอกอีก ได้รับพึกเวลาสินะแล้วยังไงล่ะตอนนี้ข้ามีกองกำลังที่แข็งแกร่งในตัวที่หนาแน่นแล้วอีกอย่างข้ามีดาบสังหารมังกรอยู่ในมือการฆ่าเจ้ามันก็แค่เรื่องง่ายๆก่อนหน้านี้เจ้าแค่โชคดีวันนี้โชคของเจ้าหมดลงแล้ว ทัวปาฮั่นปิงอันดับหนึ่งในบัญชีมืดก็มาถึงแล้วเช่นกัน และนั่นยังไม่หมดแค่นั้นยอดฝีมือจากบัญชีมือทั้งหมด10 อันดับแรกได้มาถึงจนหมดแล้วที่เห็นดีถูกล้อมไว้หมดสิ้นแล้วไม่มีใครสักคนแม้แต่แมลงวันสักตัวจะสามารถเข้าหรือออกจากที่นี่ได้เฮ้เป็นยังไงบ้างหมูเฉินจากทักนี้ตระการตาดีใช่ไหมล่ะ มู่เฉิน ระวัง เจ้าแห่งเทพ ไม่หลินมู่ เจ้าทำแบบนี้ไปทำไม ฮุปปะเมื่อข้าฆ่าหมูเฉินได้ข้าจะเป็นเจ้าแห่งเทพและเจ้าจะเป็นท่านหญิงของเจ้าแห่งเทพ กลุ่มมดปลวกบางอาจจะมาสังหารเทพ Come on เอาเข้ามา สหายเก่า The film was ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ translated วันนี้เราคงได้ร่วมรบ and เคียงบ่าเคียงไหล่กันอีกครั้ง narrated by ข้าสงสัยว่าดาบของเจ้า จะยังคงอยู่หรือไม่ คนและดาบเป็นอินเดีย อย่างน้อยเจ้าก็ยังพอมีไหวพริบอยู่บ้าง เข้ามา นี่คือสิ่งที่ทำให้เจ้ามั่นใจขนาดนี้หรือ อย่าลืมสิ การจัดอันดับมังกรพยัคฆ์โลก ข้าเป็นคนจัดอันดับเองกับมือ หลินมู่ เตรียมตัวตายได้เลย หมูเฉินเจ้าช่างโง่งมมา30 ปีบาดเจ็บสาหัสถึงแม้จะฟื้นฟูได้ระดับพลังบำเพ็ญของเจ้านานแล้วที่ไม่มันได้มีต่อไปส่วนข้านั้นได้เข้าสู่ขอบเขตสัมผัสเทพมานานแล้วด้วยพลังของข้าที่เพิ่มขึ้นและคงจะที่ทดถอยเจ้าคิดว่าเจ้าจะฆ่าข้าได้งั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจะรออะไรอยู่ล่ะ ไม่ว่าข้าจะฆ่าเจ้าได้หรือไม่ ลองพิสูจน์ดูหน่อยเป็นไง ยอดคุณพลไม่จำเป็นต้องลงมือเองถ้าเพียงคุณพลชุดขาวก็คู่พลทหารนับหมื่นได้แล้วหมูเฉินเจ้าไม่เข้าใจหลักการนี้เลยข้ามีตัวประกันมากมายที่นี่รวมถึงผู้หญิงที่เจ้ารักด้วยทำไมข้าต้องทำตัวบาดถือแล้วสู้กับเจ้าตรงๆด้วยล่ะข้าจะให้เจ้าทิ้งดาบสังหารมังกรอยู่นี้และคุกเข่าปิดชีพตัวเองเพื่อเป็นการไถ่บ้าไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าพวกมันทุกคน เจ้ามันช่างน่ารังเกียจจริง และยังไงงั้นหรือเจ้ายังอ่อนหัดนะผู้ชนะคือราชาผู้แพ้คือคนนอกข้อไม่มีคำว่าอะไรยังไงหรือไม่อยู่ในโลกนี้หรอข้าให้เวลาเจ้า3 วินาทีหากเจ้าไม่ปิดชีพตัวเองพวกมันทุกคนต้องตายนิ่งหมูเฉินท่านเจ้าแห่งเทพพวกเราอยู่ที่นี่กันเยอะขนาดนี้ท่านจะเอาแต่ห่วงความปลอดภัยของตัวเองไม่ได้นะและพบจริตต่อชีวิตของพวกเราข้าคิดว่าท่านควรจะเชื่อข้อตัวเองไปซะยังไงเสียท่านก็เป็นผู้คุ้มครองตาเสียของเรานั่นสิยอมเสียสละตัวเองเสียยังดีกว่าพวกเราทุกคนต้องตาย นั่นสิ การเสียสละตัวเองเพื่อช่วยพวกเราไว้มากมายขนาดนี้ ถือเป็นจุดจบที่น่ากระหย่อง อย่างแย่ที่สุดเราก็แค่รวบรวมเงินกัน เพื่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งเกียรติยศให้เจ้า ในช่วงเทศกาลเราจะเผากระดาษเงินกระดาษทองไปให้เจ้าเยอาเลย หมูเฉินเห็นหรือยังนี่คือประชาชนชาวตาเซียที่ท่านอุตส่าห์ปกป้องมาอย่างนะในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้พวกเขายังคงบีบบังคับให้ท่านฆ่าตัวตายไร้สาระไอ้สุนัขทรยศอย่าฆ่าเขาเลยหากฆ่าขมวดคิ้วแม้แต่นิดเดียวข้าก็ไม่ใช่คนตาเซียแล้วส่วนพวกเจ้าเป็นตัวอะไรกันถึงมีข้าพอให้ท่านเจ้าแห่งเทพต้องเอาชีวิตมาสิ่งช่วยถ้ากล้าพูดอีกข้าไม่จำเป็นต้องให้ใครมาช่วยหรอกข้าจะฆ่าพวกเจ้าเอง ทุกคน เจ้าแห่งเทพเขาคือโลกกำบังแห่งต้าเซี่ยของเรา เขาคือเสาหลักของชาติ เราจะปล่อยให้พวกเขาใช้เราเป็นตัวประกันเพื่อขู่เขาได้อย่างไร การได้ยืนเคียงข้างเขาคือเกียรติสูงสุดของข้าตายก็ไม่เสียดายชีวิต พูดได้ดีท่านเจ้าแห่งเทพโปรดอย่าได้กังวลเรื่องพวกเราเลยล้อมไว้สังหารพวกกบฏเหล่านี้เสียล้างแค้นให้เหล่าทหารที่ลงนักของเราล้างแค้นให้พวกเขา ๆ ผู้คนได้ตัดสินแล้ว หลินมู่ ตายซะ พวกเศษสวะที่น่าสมเพชเมื่อข้าฆ่าหมูเฉินได้ข้าจะสังหารพวกเจ้าทุกคนเป็นไปได้อย่างไรเจ้าเสียเวลาไป3 ปีส่วนข้าบรรลุขอบเขตสัมผัสเทพไปนานแล้วข้าจะแพ้เจ้าได้อย่างไร ขอบเขตสัมผัสเทพ ก็เป็นได้แค่เพียงมดปลวกตัวหนึ่ง ข้าบรรลุขอบเขตสวรรค์เมื่อ3 ปีก่อน ดูเหมือนว่าข้าคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสังหารเจ้าด้วยดาบประตูนรกของข้า ดาบประตูวิญญาณ เจ้าเป็นคนจากแคว้นซากุระสินนะ นั่นสิข้าเป็นเด็กกำพร้าที่แฝงตัวอยู่ในตาเซียมานานกว่า20 ปี
ไม่นึกเลยว่าจะมาพลาดเอาในด่านสุดท้ายทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจ้าตายซะหมู่เฉินข้าพ่ายแพ้แล้วแต่อย่าได้ลำพองใจไปนักเลยตาเสียทิ้งจุดจบแล้วชัยชนะในท้องถิ่นไม่มีทางติดกระแสแห่งโชคชะตาได้หรอกองทัพพันธมิตรทั้งห้าของประเทศซากุระของข้าได้ยึดประตูเมืองตาเสียไว้หมดแล้วเราจะบุกตะลุยและยึดครองตาเสียทั้งหมด วันนี้ข้าจะให้เจ้าตายอย่างกระจ่างแจ้ง น่าจะถึงเวลาแล้ว รายงานท่านเจ้าแห่งเทพกองทัพทั้งห้าได้ข้ามพรมแดนเข้ามาแล้วชัยชนะที่แนวหน้าพันธมิตรทั้งห้าถูกกวาดล้างจนสิ้นซากแล้วศัตรูทั้งหมดที่อาลิงหลวงถูกกำจัดหมดสิ้น เจ้าแห่งเทพกรมทั้ง 4 และหน่วยงานทั้ง 72 ได้จับกุมสมุนทั้งหมดของลินมู่ที่แทรกซึมเข้ามาในพรมแดนของเราจับได้ครบทุกคนไม่มีข้อยกเว้น เจ้าได้ยินแล้วใช่ไหม ตอนนี้เจ้าตายได้อย่างสงบแล้วล่ะ หลินมู่ตัวปลอม สายลับของศัตรูวางแผนก่อกบฏความผิดของมันสมควรตายตระกูลสวีแห่งสร้างจริงแอบอ้างชื่อเจ้าแห่งเทพมังกรเพื่อสมคบคิดกับศัตรูและก่อความวุ่นวายความผิดของพวกมันสมควรตาย The film was ตระกูลสวี translated จบสิ้นแล้ว and เอาตัวไป narrated by M เดี๋ยว Media. สวีอิงสวียังพอมีมโนธรรมอยู่บ้าง เห็นแก่ที่นางไม่ได้ซ้ำเติมเราในตอนที่เราตกต่ำข้าจะไว้ชีวิตนาง ยึดทรัพย์สินของพวกมันทั้งหมด ตระกูลสวีแห่งสร้างจริง ให้ในประเทศทั้งหมดไปยังหุบเขาคนบาปนอกจากนี้ ใครเป็นคนบอกให้ข้าไปตายเมื่อครู่นี้ เจ้า ท่านเจ้าแห่งเทพโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยยังไงเจ้าก็เป็นลูกเขยของตระกูลชูข้าเป็นนาของเจ้านา ชูหัวอุตอนที่เจ้ากดขี่ข้า ตอนที่เจ้าบังคับให้หยุนซีแต่งงาน ตอนที่เจ้าใช้ภรรยาของข้าเพื่อประจบประแจงผู้มีอำนาจ และตอนที่เจ้าขายครอบครัวเราเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เจ้าเคยคิดว่าพวกเราเป็นครอบครัวบ้างไหม ท่านเจ้าแห่งเทพ ในเมื่อเจ้ารักที่จะเกาะติดตระกูลสวีนัก งั้นข้าจะส่งเจ้าไปในประเทศด้วยกันที่หุบเขาคนบาปและไม่ต้องกลับมาอีก ขอบคุณเจ้าแห่งเทพที่ไว้ชีวิตพวกเราข้ากล้าขอร้องท่านเจ้าแห่งเทพโปรดไว้ชีวิตหลินมู่ด้วยเถิดมันทำให้ข้าต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ข้าต้องทำให้มันอยากตายให้ได้ ลินมู่หักแขนขาเขาสักพร้อมกับสวีอิงเสวียในประเทศมันไปที่หุบเขาคนบาป เจ้าแห่งเทพข้าไม่เข้าใจ ในฐานะสายลับของศัตรูความผิดของลินมู่นั้นร้ายแรงนักเขาสมควรถูกประหารชีวิตแต่ท่านกลับเลือกที่จะในประเทศเขาและสวีอิงเสวียไปพร้อมๆกันยังหุบเขาคนบาปการลงโทษเช่นนี้ไม่เบาเกินไปหรือ หากผู้คนไม่เกรงกลัวความตาย จะข่มขู่พวกเขาด้วยความตายไปทำไม สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในโลกไม่ใช่ความตาย แต่เป็นชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย นี่หรือที่เรียกว่าการทำลายหัวใจและจิตวิญญาณของคนเอาตัวพวกมันไป ท่านเจ้าแห่งเทพโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยข้ารู้ว่าข้าผิดไปแล้ว มู่เฉิน แกมันเลือดเย็นจริงๆฮวาเหวินหยุนซีพวกเจ้าจะยืนดู แม่และย่าของเจ้าถูกในประเทศโดยไม่ทำอะไรเลยหรือ สวรรค์คุ้มครอง ขอบคุณสวรรค์ที่ทำให้ข้าคลอดลูกสาวที่ดีอย่างหยุนซี่ออกมา นั่นทำเอาข้าขวัญเสียไปหมด ยุนซีไอ้ขอร้องท่านยาของเจ้าสิเร็วเข้า มู่เฉิน หยุนสี่กฎหมายนั้นไร้ความปราณีข้าให้โอกาสพวกมันมามากพอแล้ว ความเมตตานี้ไม่อาจมอบให้ได้ ข้าขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับภรรยาของข้า ชูหยุนสี่ภรรยาของเจ้าแห่งเทพ